สวัสดีครับสวัสดีครับเอาตบมือหน่อยวู้เอาข้างหลังตบมือด้วยครับตบมือครับทีมงานเยอะแยะตบมือสิฮะรออะไรและวันนี้นะฮะวันนี้เลยนะฮะวินาทีนี้เลยนะฮะก็เป็นวันที่11เมษายนนะครับและตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 15:15 นาทีนะครับของวันอาทิตย์ที่11เมษายนปี2021นะฮะวันนี้ลื่นเริงผิดปกตินะฮะเปล่าฮะไม่มีอะไรหรอกฮะหลายๆคนคงรู้แล้วใช่ไหมฮะว่ามันมีอะไรจริงๆฮะวันนี้นะครับหัวข้อที่เราไลฟ์จะสเปเชียลมากๆเพราะเราไม่ค่อยได้เจาะลึกเท่าไหร่นะฮะแต่วันนี้เราจะมาพูดถามว่ามันคือการเจาะลึกไหมสำหรับผมก็ไม่แน่ใจว่าลึกหรือเปล่าแต่ผมว่าลึกพอสมควรนะฮะทักทายทางบ้านก่อนนะฮะโอเคฮะก่อนอื่นใดครับวันนี้ทุกคนคงเห็นว่าแบ็คกราวด์ของผมมันแปลกๆใช่ไหมฮะมันไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่เรานั่งโซฟานะครับในห้องรับรองโอ้โหนี่ทีมงานก็รีบเปิดจังเลยนะครับนี่ฮะคือโซน co-working space ไม่มีรีเวิร์บเราก็เล่นเองได้นะครับเอาไว้นะ co-working space นะฮะดูสิฮะเป็นสถานที่ที่สวยงามมากนะครับทีมงานสามารถที่จะมานั่งนะครับทำงานมีปลั๊กนะฮะตามจุดต่างๆนะครับคนที่ทำงานที่ออฟฟิศนี้นะฮะถ้าเกิดมีใครมาหาหรือแบบไม่อยากจะนั่งทำงานตามโต๊ะออฟฟิศก็นอนลงไปเลยฮะนอนทำงานไปเลยนะฮะเนี่ยครับนอนได้เลยนะครับหมอนก็จะเป็นสีเหลืองสีเทานะฮะตามสีของบริษัทนะครับชุดลูกบาสเล่นก็ได้นะฮะนี่แหละฮะออฟฟิศของเรานะครับที่นี่มีโซนเยอะมากนะครับแต่ผมไม่ใช่ CEO นำเที่ยวนะครับผมจะต้องมีสถาปนิกนะฮะที่เขามีความรู้ความสามารถนะฮะและเป็นบริษัทที่แบบเป็นโปรเฟชชั่นอลนะครับมานำเที่ยวแทนผมนะฮะผมก็ได้อาศัยจากจะนั่งเทรดตรงไหนก็โชว์โซนนั้นๆไปนะครับแต่ว่าจะให้ผมไปนำทัวร์ออฟฟิศเนี่ยผมทำไม่ถนัดนะไม่ถนัดนะครับถนัดเทรดมากกว่านะครับโอเคครับกลับมาที่ XRP ทุกคนกลับมาที่ XRP นะครับวันนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละแต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับก็คือนี่ฮะเอา iPad ผมขึ้นเลยนี่ครับทุกคนเห็นไหมฮะนี่คือกราฟ Day 1 ของ XRP หรือว่า The Ripple นะครับเขาได้ทำราคา all time high ในรอบ3ปีมันนี่เรียบร้อยฮะปรบมือนะฮะโอ้โหซึ่งส่วนนี้นะฮะมันเป็นส่วนสำคัญมากเป็นสาระสำคัญที่ผมอยากจะเล่ามากคือจริงๆแล้ววันนี้ที่ไฮเปอร์ขนาดนี้alertขนาดนี้เพราะนอนน้อยนะครับเมื่อคืนนั่งไล่แคปทั้งคืนนะครับกดแคปฮะตัวเลขมันวิ่งขึ้นไม่หยุดเลยฮะแคปแล้วแคปอีกอัปเดตทุก15นาทีนะฮะแคปจนเหนื่อยเมื่อยมือแล้วฮะก็เลยบอกทีมงานว่าวันนี้เราไลฟ์เลยแล้วกันนะฮะพูดไปทีเดียวจะได้จบนะฮะไม่ต้องมานั่งแคปนะฮะเมื่อยมือนะเวลาแคปทีนึงมันต้องใช้2นิ้วนี่ออกปะแต่เวลากดเทรดมันใช้นิ้วเดียวแถมต้องถ่ายวิดีโอไปอีกนะฮะโอเคครับเมื่อวานนี้ผมถ่ายวิดีโอทั้งวันนะฮะถ่ายเท่าไหร่ก็จบไม่ได้นะครับจะพูดปิดคลิปมันขึ้นอีกเฮ้ยเหนื่อยฮะเหนื่อยจริงฮะมีใครเหนื่อยบ้างไหมฮะราคาวิ่งขึ้นขนาดนี้มีไหมฮะไม่มีเลยเหรอฮะโอเคครับแป๊บนึงนะฮะผมขอคุยกับทางบ้านนิดนึงนะฮะทางบ้านว่าไงบ้างนะฮะอยากรู้จริงๆนะฮะทางบ้านเนี่ยส่งมาหลายคนมากนะครับว่าเขาเนี่ยได้ถือ XRP นะครับถือชนทุกราคาเป็นเพื่อนกับผมมาเนี่ยจนถึงวันนี้เลยนะครับแล้วผลที่เขาได้รับเนี่ยเขาแฮปปี้มากนะครับแต่ละคนกำไร 200% 400% นะฮะซึ่งผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาหรอกครับจะมีก็ตอนนี้นะฮะทีมงานครับขึ้นเลขบัญชีเลยฮะขึ้นเลขบัญชีล้อเล่นนะฮะทีมงานอย่าไปขึ้นจริงนะฮะเดี๋ยวเขาด่าผมนะฮะตอนนี้เราจะดูได้ยังไงครับว่าคนดูอยู่เท่าไหร่ฮะผมมองไม่เห็นเลยนะฮะจำนวนคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะผมมองไม่เห็นจริงนะครับในไลฟ์นะครับโอเคครับทุกคนครับตามธรรมเนียมของเราครับทำเหมือนเดิมนะฮะแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการจะให้ผมนะฮะออกมาไลฟ์ออกมาสอนเทรดพวกคุณฟรีๆแล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้กำลังใจผมได้โดยการกดหัวใจให้ผมนะฮะรัวๆนะฮะโอเคครับขอเสียงคนที่ถือ XRP เนี่ยฮะกด7ครับ XRP กด7ฮะใครถือ XRP มาครับกด7 I am from Malaysia XRP go นะฮะคุณวีมันบอดี้สแลมโอ้โหนี่เป็นแฟนคลับทั้งแฟนเทรดของเทรดเดอร์ไทยแล้วก็วงไทยด้วยนะฮะทำไมไม่เปลี่ยนเป็นวีมันบอดี้สแลมดับเบิลดีฟฮะเปลี่ยนฮะ change please นะฮะเปลี่ยนชื่อเลยนะฮะเป็นแฟนคลับดับเบิลดีฟด้วยเลยดีกว่านะ เดี๋ยวนี่ครับปนแฟนคลับกันเห็นนะครับโอเคครับซื้อมา11 บาทไม่ขายแล้วนะครับคุณบ็อกซ์ไทยบอกสวัสดีค่ะขับรถไป
ไปฟังไปนะคะกำลังออกต่างจังหวัดเดี๋ยวเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับคุณเจิดจันทร์คุณจันจิราเนี่ยฮะโอ้โหคนนี้นะฮะซื้อเครื่องขุดอีเทเรียม E3 ไปด้วยนะฮะเขาเป็นคนไทยที่อยู่ที่นอร์เวย์นะครับแล้วก็สามีเขาชื่ออะไรผมจำไม่ได้จริงๆนะครับขออภัยถ้าเกิดพูดมาเนี่ยผมจำได้แต่ผมจำหน้าได้นะครับมายืนถ่ายรูปกับผมซื้อเครื่อง E3 ไปขุดอีเทเรียมนะฮะอยู่ที่ต่างประเทศนะครับถ้าจำประเทศผิดขออภัยนะครับทรงผมนี้ได้เลยครับโอ้โหเดี๋ยวผมจะโชว์ว่าทรงผมนี้ได้มาจากไหนนะฮะยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับลุยครับลุยเย่7777มีแต่คนถือขอเสียงคนไม่ได้ถือ XRP มานะฮะกด0แล้วกันครับกด0นะแปลว่าคุณไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยกด0ฮะกด0ฮะโอเคครับกดกันพอใจยังฮะกด0กด1กด2กด3กด4กด5วันนี้พอเราพูดเรื่องคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะฮะใครที่อยากจะรู้เรื่องคริปโตเคอเรนซีเนี่ยสามารถถามมาได้นะฮะวันนี้เราจะไม่เข้า Forex นะครับแต่กราฟที่ขึ้นอยู่ที่หน้าทุกคนเนี่ยมันเป็นกราฟของ Forex ครับมันเป็นกราฟของ Forex ครับโอเคฮะผมอยากจะบอกนิดนึงแคบกลับมาหาผมดีกว่าฮะเอากราฟลงก่อนจุดเริ่มต้นของการซื้อ Ripple หรือ XRP ของผมนะฮะเกิดจากคอนเซปต์นี้ครับคอนเซปต์ที่ผมเชื่อว่าโลกเก่าจะไม่สามารถทรานส์ฟอร์มเปลี่ยนไปโลกใหม่ได้อย่างทันทีมันไม่สามารถจัมป์กระโดดข้ามไปได้เลยเพราะมันฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีตัวกลางที่เป็นตัวเชื่อมที่ก้าวข้ามผ่านไปซึ่ง XRP เนี่ยถ้าเกิดมีคนได้ไปศึกษาข้อมูลจากใน Google มาหรืออะไรก็ตามว่ามันถูกสร้างขึ้นมาทำไมสร้างขึ้นมายังไงและใช้เพื่อทำอะไรเนี่ยคุณจะเข้าใจกลไกของมันมากขึ้นนะครับแต่มันเนี่ยเกิดปัญหาคือถูกกลต.นะครับของสหรัฐเนี่ยทำการฟ้องมีคดีนะครับทำให้ราคาของ XRP เนี่ยมันตกลงมาหนักมากนะครับเรียกว่าหนักมากจริงๆนะครับหนักแบบหนักมากๆจนแทบจะแบบเหลือต่ำกว่า5 บาทไปเลยนะฮะต่อ1 XRP ซึ่งมันลงมาจากเท่าไหร่รู้ไหมฮะในปี 2017 ลงมาจากเกือบ150 บาทนะครับทุกคนวันนั้นเนี่ยบิตคอยราคาก็ล้านกว่านะฮะแต่ XRP เองก็150นะครับเกือบ150นึกออกไหมฮะแล้วในวันที่บิตคอยสกิปตัวเองขึ้นไปได้แล้วเนี่ยยืนได้แล้วในฐานะเป็นบล็อกเชนเป็นพระเอกของเรื่องนี้ฮะบิตคอยขึ้นไปยืนได้แล้วอ่ะถึงเกือบ2 ล้านบาทไทยตอนนี้นะครับแต่ XRP เองเนี่ยไม่ขยับเป็นคอยตัวเดียวที่มี historical หรือว่ามีเนื้อเรื่องราวมาแล้วก็มีมหาอำนาจของโลกด้วยซ้ำนะครับแบ็กอยู่แล้วก็ถืออยู่จำนวนมากมหาศาลนะครับมีคนเข้าซื้อตลอด XRP มีวอลลุ่มเข้าซื้อตลอดแต่พอเกิดปัญหาปั๊บนะครับ XRP จึงถูก dislist หรือถูกโยกออกจากทั้งหมดเลยนะครับที่กลต.สหรัฐเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปควบคุมได้นะครับเขาก็ถูก dislist ออกจาก exchange ต่างๆที่เป็น exchange สำคัญนะครับถูก dislist ออกไปถูก dislist ออกไป dislist ก็แปลว่าเอาออกจาก list นะครับไม่สามารถทำการซื้อขายได้ในสหรัฐนะครับแม้แต่ Binance เองที่เป็น .us เนี่ยฮะก็ซื้อขายไม่ได้ก็ถูก dislist ออกวอลลุ่มก็หายไปเยอะพอสมควรแต่วอลลุ่มหายไม่ได้แปลว่าของที่คนเขาถืออยู่หายไปนึกออกไหมมันมีคนที่ซื้อ XRP 100 บาทอยู่มันมีคนที่ซื้อ XRP 70 บาทเมื่อปี 2017 2016 อยู่มันมีคนที่ซื้อ XRP ที่ราคา80 60 50 บาทอยู่ยังมีอยู่เขายังถืออยู่ถ้าเขาคัดก็คือคัดแต่คนที่มีเงินเขาไม่คัดเขาก็ถือของเขาอยู่อย่างนั้นมาตรการของผมก็คือ XRP ต่ำกว่า10 บาทผมจะซื้อทุกราคาถ้า Bitcoin สามารถที่จะยืนอยู่สูงได้ผมคิดอย่างนี้มาตลอดนะครับผมคิดอย่างนี้มาตลอดนะฮะและเหตุการณ์นั้นก็ได้เกิดขึ้นครับเมื่อปลายปี 2020 ครับวันที่ 29 ธันวาคมครับผมอยากให้ทุกคนดูกราฟครับเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมนะครับทุกคนจะเห็นว่านี่ฮะiPad ครับ iPad 29 ธันวาคมนะครับเห็นไหมฮะ29 ธันวาคมทุกคนจะเห็นว่าราคา XRP เนี่ยลงไปถึง 0.17479 0.17479 นะครับ 0.17479 เป็นราคาเท่าไหร่ดูนี่ฮะ 0.17479 นะครับมือถือครับมือถือสลับกันทันนิดนึงครับวันนี้จะเยอะนิดนึงวันนี้หลายเครื่อง 0.17479 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1 XRP ตอนนั้นเนี่ยดอลลาร์นึงมันประมาณ30 บาทนะครับช่วงเวลานั้นนะครับปลายปีที่แล้ว XRP ลงไปถึง5 บาท5 บาท 24 สตางค์ในวันนั้นนะครับวันนั้นคือวันแรกที่ผมเข้าช้อนซื้อ XRP ครับทุกคนเข้าช้อนซื้อ XRP มานะครับเป็นจำนวนหนึ่ง
ไปดูรูปจำนวน XRP ที่ผมเข้าซื้อในวันที่29ธันวาคมกันฮะนี่ฮะคนนั้นฮะอยู่บนสเก็ตบอร์ดอันนี้นี่ครับนี่ฮะซึ่งวันนั้นน่ะมันตรงกับวันที่มีความตื่นเต้นมากๆทำไมผมถึงเลือกที่จะโพสต์วันนั้นนะครับเราถืออยู่ 800,000.0682 XRP ที่ได้มาจากราคา5บาทกว่านะครับ800,000 XRP ได้มาจากราคา5บาทกว่านะครับทุกคนแล้วก็ถือมาจนถึงวันปั๊ม XRP นะฮะวันปั๊ม XRP ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือวันที่1กุมภาพันธ์ปี2021ผมได้โพสต์นี้นะครับลงไปนะฮะนี่ฮะผมได้โพสต์นี้ลงไปครับทุกคนโพสต์สเก็ตบอร์ดนะครับนี่ครับวันนั้นนะฮะผมขออ่านให้ทุกคนฟังนะครับและใครคิดว่าเป็นความรู้นะฮะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยแชร์ไว้กดหัวใจให้กำลังใจผมนะครับผมอยากจะอ่านโพสต์นี้ให้ทุกคนฟังนะครับโพสต์นี้ได้โพสต์เมื่อวันที่1กุมภาพันธ์ทุกคนเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกราฟด้วยนะครับว่าจาก29ธันวาคมไปสู่1กุมภาพันธ์มันเกิดอะไรขึ้นผมอยากให้ทุกคนรู้สึกถึงความรู้สึกของผมในระยะเวลาเกือบ4เดือนที่ผ่านมาว่าผมใช้โลจิกmindset กระบวนการความคิดและตรรกะชุดไหนในการถือออเดอร์มาได้นานขนาดนี้แล้วทนกำไรได้นานขนาดนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่คุณสมบัติที่เทรดเดอร์ที่ต้องการทำกำไรได้สูงควรจะมีนะครับกำไรของผมตอนนี้เกิน 1,000% ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ผมอยากจะอ่านให้ฟังนะครับโพสต์นี้นะฮะผมจะอ่านให้ฟังปกติคุณอาจจะอ่านข้อความแล้วไม่ได้ยินเสียงผมวันนี้คุณจะได้ยินเสียงผมด้วยนะครับกับโพสต์ของผมได้โพสต์รูปนี้นะครับในวันที่จะมีกิจกรรมการปั๊ม XRP เกิดขึ้นนะฮะผมซื้อมากี่บาทนะครับทุกคนผมซื้อมาตอน5บาท24สตางค์นะครับผมซื้อมาตอน5บาท24ตังค์ผมซื้อมาต่ำกว่า5บาทก็มีนะครับช่วงที่มันสวิงมากๆนะครับในตลาดของ Binance อยากให้ทุกคนจำตั้งแต่วินาทีนี้นะครับที่ผู้ชายคนนั้นกดซื้อ XRP ตอน5บาทและทุกคนเทขายทิ้งกันหมดเพราะคิดว่า XRP มันจะล่มสลายแต่ผมไม่เชื่ออย่างนั้นแล้วมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมไม่เชื่ออย่างนั้นมันคืออะไรผมเล่าเลยแล้วกันนะครับเหตุการณ์ที่ทำให้ผมไม่เชื่ออย่างนั้นก็คือเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นกับ Bitcoin มาแล้วนะครับเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นกับ Bitcoin มาแล้วสมัยที่ Bitcoin ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับเริ่มมีการ anti Bitcoin เริ่มมีการกีดกัน Bitcoin และเริ่มมีการใช้ข่าวโจมตี Bitcoin และพยายามเข้าไปควบคุม Bitcoin แต่เมื่อมันไม่สามารถทำได้นะครับคนให้คุณค่ามันเกิด decentralization ขึ้นมามันก็จบนะครับ XRP ก็เหมือนกันครับมันมีมูลค่าไปแล้วมันถูกใช้งานไปแล้วแล้วมันมีระบบมันมีโปรโตคอลของมันไปแล้วก็คือ Ripple ที่เอาไว้ใช้เป็นค่าธรรมเนียมในการโอนเงินระหว่างประเทศนะครับของธนาคารต่างชาติหลายธนาคารทีนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้ XRP มาในราคา5บาท24สตางค์ผมถือมันไว้นิ่งๆนะครับจนถึงวันปั๊ม XRP ที่เกิดขึ้นปั๊ม XRP ที่เกิดขึ้นในวันที่1กุมภาพันธ์ที่คนทั้งโลกครับเขานัดกันว่าทุกคนจะกดซื้อ XRP แล้วถือ XRP ไว้แล้วไม่ยอมให้ XRP เนี่ยมันล่วงเลยทุกคนจะเข้าไปปล้นตลาดโดยการซื้อแล้วให้ราคามันวิ่งขึ้นทุกคนคาดหวังจะรวยตั้งแต่วันนั้นเลยครับตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่สนุกที่สุดของเจ้าเชื่อผมไหมฮะไม่เชื่อกลับไปดูกราฟที่ iPad ครับนี่ฮะเราได้มาตรงนี้ใช่ไหมครับตรงเส้นนี้นะฮะเส้นนี้นะฮะขอตีรีมายไลน์ไว้นะฮะนิดนึงนะฮะเราได้มาตรงนี้นะครับของวันที่29นะครับเส้นสีฟ้านะครับผมจะตีสีฟ้านะครับเป็นเส้นออเดอร์เรานะครับชุดที่1นะฮะเห็นไหมฮะเส้นสีฟ้านะครับเส้นสีฟ้าเราได้ออเดอร์มาตรงนี้นะฮะเราได้ออเดอร์มาตรงนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะพาไปดูพอร์ตจริงนะฮะวันนี้ทุกคนจะได้เห็นนะฮะเราได้ออเดอร์มาตรงนี้หลังจากนั้นครับทุกคนวันที่1กุมภาพันธ์นะครับนี่ฮะคือแท่งนี้ครับแท่งนี้ฮะที่เขานัดปั๊ม XRP กันนะครับราคาเนี่ยดีดกลับไปนะฮะดีดขึ้นไปสูงถึงตรงนี้เลยนะครับผมจะให้ทุกคนดูนะครับนี่นะฮะผมจะทำเป็นสีเหลืองไว้นะครับสีเหลืองนะฮะนี่ฮะสีเหลืองแล้วผมจะตีกรอบมันไว้ด้วยอ่ะตีกรอบมันไว้ด้วยสี่เหลี่ยมมาหน่อยสี่เหลี่ยมอยู่ไหนมีไหมเนี่ยโอเคนี่ฮะเห็นไหมฮะสีแดงๆที่ผมตีสี่เหลี่ยมไว้
นั่นคือจุดโซนนิ่งที่ XRP เนี่ยมันดีดขึ้นไปสูงสุดครับถึงราคาเท่าไหร่ฮะเอาแบบเป๊ะๆกันเลยนะฮะอันนี้จาก MT4 ก่อนนะครับ 0.75144 0.75144 0.75144 เป็นเงินเท่าไหร่ทุกคนกลับมาที่มือถือครับ 0.75144 นี่นะฮะ 0.75144 ที่มือถือครับขอแคปอันนี้ไว้ก่อนนะฮะแคปไงนะลืมแคปนี้เราได้มาตอน5 บาท 24นะครับ 0.75144 ที่เขานัดปั๊ม XRP กันแล้วมันดีดขึ้นไปสูงสุดนะครับเป็นไส้ครับคูณ30 บาทเข้าไปฮะราคาขึ้นไปถึง22 บาทครับทุกคน22 บาทเราได้มาเท่าไหร่นะฮะ5 บาท 20ลบ 5.2 ปั๊บกำไร17 บาทนะครับคูณ 800,000 XRP เข้าไปฮะวันนั้นได้กำไรมาแล้วนะครับ13 ล้านบาทวันนั้นได้กำไรมาแล้วนะครับ13 ล้านบาทนะครับ 13.874 ล้านบาท 13,874,560 โดยประมาณคิดเป็นเงินไทยบาทเห็นภาพไหมฮะเห็นภาพไหมฮะพยายามคิดตามนะครับพยายามคิดตามนะครับกลับไปที่ iPad ครับนี่ฮะพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับราคาดีขึ้นไปเสร็จปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับในวันเดียวกันครับใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะราคาในวันเดียวกันก็ย่อลงมาทุกคนถึงตรงนี้เลยครับ 0.35608 ตีเส้นนะครับ 0.35608 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1 XRP 0.35608 ให้ดูนะฮะตรงนี้ราคาที่ย่อลงมาสีเหลืองนะครับโอเคแป๊บนึงนะทำไมมันไม่ตรงวันนี้วันที่1 February ราคา 0.35608 โอเคโอเคครับทุกคนมาเท่ากับว่ากำไรที่ผมได้มา 13,874,560 เนี่ยผมไม่ได้แถมราคากดตัวลงมาเนี่ยเกือบจะไปถึงราคาที่ผมได้มาด้วยซ้ำแต่ผมก็ยังกำไรอยู่นึกออกไหมแค่ขาดทุนกำไรถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์แล้วคุณเคยได้กำไร13 ล้านบาทแล้วแล้วมันย่อกลับมาตรงเนี้ยคุณเซ็งป่ะใครเซ็งกด1ฮะใครเซ็งกด1ฮะใครเซ็งกด1ฮะมีคนเซ็งไหมฮะเหตุการณ์นี้กด1ฮะกด1ฮะกด1ครับกด1มีแต่คนเซ็งนะฮะถ้าเกิดคุณเป็นผมคุณเคยได้กำไร13 ล้านแล้วนึกออกไหม13แล้ว13 ล้านแล้วหลังจากลงทุนไปแค่แบบไม่ถึง4 ล้านได้กำไรมา13 ล้านกำไรนะไม่รวมเงินต้นนะมันคือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว300%แล้ว300 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วมันย่อลงมาในสถานการณ์จริงในชีวิตคนจริงๆอยากจะเคลื่อนโทรศัพท์ทิ้งโมโหตัวเองแทบตายถูกไหมครับแต่เราอ่านเกมออกไปไกลกว่านั้นครับทุกคนอยากให้ทุกคนดูผู้ชายคนนั้นนะครับดูผู้ชายคนนั้นสมมุติว่าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ผมนะฮะไม่ใช่ผมนะครับผมอยากให้ทุกคนดูผู้ชายคนนั้นฮะนี่ครับกลับมาที่มือถือครับกับรูปสเก็ตบอร์ดนะครับวันนั้นก่อนที่จะมีการปั๊ม XRP เกิดขึ้นนะครับผู้ชายคนนั้นนะครับได้โพสต์รูปสเก็ตบอร์ดและบอกว่าความรู้สึกของผมตอนที่ถือ XRP จำนวน 800,000 XRP อยู่ตอนนี้คืออะไรครับอยู่บนสเก็ตบอร์ดเล่นสเก็ตบอร์ดไม่เป็นนะครับตัวผมนะฮะแต่ว่าสเก็ตบอร์ดวันนั้นเพื่อนผมนะครับเพื่อนสนิทมากตั้งแต่เด็กพระแพงเขาเอาสเก็ตบอร์ดมาเล่นนะฮะแล้วก็มากินข้าวกับผมก็เลยบอกเฮ้ยช่วยถ่ายรูปให้หน่อยเด็กพระแพงก็เลยจัดท่าให้นะครับให้ผมยืนแล้วมันก็ถ่ายรูปให้ผมก็เลยเอารูปเนี้ยครับมาใส่กับตัว Capture Port XRP ของผมนะครับเพื่อบอกความรู้สึกว่าความรู้สึกของผมรู้สึกแบบจะหล่นไหมวะจะเป็นยังไงบ้างคือการปั๊ม XRP ผมรู้ว่าเนี่ยเจ้าต้องใช้โอกาสเนี้ยทำอะไรบางอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่กราฟมันบินขึ้นไปถึง 0.75144 หรือ22 บาทเนี่ยหลังจากนั้นที่เจ้าไล่ทุบลงมาเลยแล้วตอนที่คน follow buy เอาไว้ตรงนั้นทั้งตลาดฟิวเจอร์และตลาดธรรมดาคุณลองคิดดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันคือเจ้าทุบกินทุกราคานึกออกไหมเจ้าทุบกินทุกราคาแล้วคนที่ไป follow buy คือตายหมด
ใช่ไหมฮะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น4กฎเหล็กห้ามทำเด็ดขาดไม่ทำให้จะปลอดภัยขึ้นผมรักษากฎนั้นไว้เห็นไหมครับ1ห้าม buy ที่แนวต้านก็คือห้ามไปซื้อข้างบน2ห้ามเซลล์ที่แนวรับก็คือห้ามไปขายข้างล่าง3ห้าม follow buy ก็คือห้ามไปซื้อขณะที่มันกำลังบิน4ห้าม follow sell ก็คือห้ามไปขายในขณะที่มันกำลังทุบอยู่ในขณะที่มันบินขึ้นไปผมไม่มีการซื้อเพิ่มเลยไม่มีการ DCA ไม่มีการเข้าไปซื้อเพิ่มเลยไม่มีการถัวเฉลี่ยราคาใดๆเลยขาดทุนกำไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นกำไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่มีการไปยุ่งกับกราฟแต่พอมันทุบลงมานะครับแต่ก่อนที่มันจะทุบเนี่ยผมได้โพสต์ตรงนี้ก่อนนะครับผมได้โพสต์ตรงนี้ตั้งแต่ตอนช่วงเย็นช่วงหัวค่ำก่อนมีการปั๊ม XRP ประมาณ2ชั่วโมงนะครับผมอยากอ่านให้ฟังนะฮะความรู้สึกของผมตอนนี้ย้อนกลับไปนะครับ XRP ยังไม่ขึ้นมานะครับความรู้สึกของผมตอนนี้ที่ถือ XRP เป็นสินทรัพย์จำนวน 800,0682 XRP ตั้งแต่วันที่30ธันวาคม2020ภาพนี้คงอธิบายได้ดีที่สุดโหเราทนถือมาเดือนกว่าแล้วเหรอเนี่ยสำหรับผมส่วนตัวแล้วในการลงทุนแบบถือเป็นสินทรัพย์สินเพื่อทำกำไรกับมันนั้นขอแค่ราคาทรัพย์สินนั้นๆอย่ากลับมาขาดทุนจากจุดที่ซื้อไว้ก็พอแล้วหมายความว่าถ้าผมซื้อแล้วมันกำไรอยู่มันไม่กลับมาอยู่ในจุดที่ผมซื้อไว้ผมก็พอใจแล้วเพราะฉะนั้นจงพอใจในกำไรของเราเสมอถ้าเรายังไม่ได้ปิดมาจนกลายเป็นกำไรจริงๆของเราเพราะฉะนั้นแค่มันไม่ขาดทุนนี่คือโลจิกแรกมันไม่ขาดทุนมันแค่ขาดทุนกำไรอดทนไว้นะครับเวลาราคาย่อตัวลงเราก็ขาดทุนแค่กำไรแค่นั้นมันจะทำให้เราถือต่อไปได้แบบไม่กดดันนึกออกไหมก็เรากำไรอยู่อะเราถือกำไรอยู่เราจะไปเครียดทำไมนะฮะแต่ถ้าหากเราจะเทรดทำกำไรระยะสั้นคำถามคือสั้นแค่ไหนที่ผมถามสั้นแค่ไหนแล้วหากทำกำไรได้จะหยุดเทรดไหมหมายความว่าคุณทำกำไรเสร็จแล้วคุณปิดไปแล้วเนี่ยคุณจะหยุดเทรดไหมถ้าเราไม่หยุดสุดท้ายไซเคิลของเราก็จะวนเวียนซื้อเข้ามาแล้วขายออกไปแล้วก็ซื้อเข้ามาอีกอยู่แบบนั้นจนวันที่เราต้องกลับมาเจอวันแรกที่เราต้องจำใจทนขาดทุนมันเป็นเหมือนการปลูกฝังให้เราทนกำไรไม่ได้แต่ทนขาดทุนได้การเทรดก็เหมือนกับการที่ตลาดเล่นกับจิตวิทยาของมนุษย์ลองฝึกโลจิกและ mindset ดูให้ทนกำไรให้ได้เหมือนที่ทนขาดทุนได้และทนขาดทุนกำไรให้ได้และคุณจะมีเวลามากขึ้นในการตัดสินใจว่าจะทำกำไรที่ตรงไหนดีแม้จะขาดทุนกำไรไปบ้างแต่คุณก็ไม่ต้องรู้สึกเสียดายแล้วเข้าไปซื้อมันใหม่ที่ราคาที่ไม่ได้ต้องการจริงๆเข้าใจที่ผมพูดไหมฮะก่อนที่จะติดแฮชแท็กเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เป็นการอธิบายโลจิก mindset ว่าเวลาที่คุณกำไรอยู่แล้วมันขาดทุนกำไรคุณก็ยังกำไรอยู่แล้วเวลาคุณปิดโพซิชันไปแล้วคุณหยุดเทรดได้ไหมถ้าคุณปิดโพซิชันไปแล้วคุณหยุดเทรดได้แล้วคุณไม่เข้าไปซื้อได้อีกเลยคุณปิดเลยแล้วจบที่ตรงนั้นแต่ถ้าเกิดคุณหยุดไม่ได้คุณยอมขายที่21 บาทแล้วคุณกลับไปซื้อใหม่ที่ราคา50 บาทคุณถือมาตั้งแต่5 บาทแล้วไปขายที่ราคา50 บาทไม่ดีกว่าหรอเพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณทนกำไรไม่ได้วันหนึ่งคุณจะต้องยอมคัดทิ้งคัดแบบขาดทุนกำไรแล้วก็ไปขายในราคาข้ามแมลงวัน แล้วก็ไปซื้อใหม่ในราคาที่มันแย่กว่าเดิมเพราะฉะนั้นทำไมคุณไม่ถือราคาที่มันดีเอาไว้แล้วคุณหาเงินใหม่อ่ะเข้าไปซื้อของที่ราคามันไม่ดีเข้าใจความหมายผมป่ะถ้าคุณต้องการถือเป็นสินทรัพย์เพื่อทำกำไรระยะยาวจริงๆอ่ะคุณคิดดูดิคุณบอกคุณขายเสียได้กำไร 300% มันทุบลงมาคุณปิดเลยสิกำไรเหลือ 100% คุณปิดเลยแต่คุณห้ามเข้าไปซื้อใหม่นะเพราะถ้าคุณเข้าไปซื้อใหม่คุณจะไม่มีวันได้ราคาที่ดีเหมือนเดิม5 บาท 20 กว่ามีใครจะกลับไปซื้อไหมไม่มีนะฮะต่อนะฮะผมก็เลยพิมพ์ต่อว่าจากตรงนี้ไปใครไม่ได้อยากรู้เหตุผลการเข้าซื้อของผมหรือทนอ่านไม่ไหวก็หยุดแค่นี้ก่อนนะครับเซตข้างบนน่ะผมพูดถึงโลจิก mindset ที่จะทำให้คุณเข้าไปยืนอยู่ในตลาดได้อย่างยั่งยืนและยาวนานไม่ต้องไปชนะ10 ครั้งเพื่อแพ้ครั้งเดียวแต่เซตข้างล่างทั้งหมดเนี้ยเหมาะกับคนที่ต้องการจะรู้จริงๆว่าทำไมผมถึงเข้าซื้อขาย XRP ในราคาต่างๆนะครับผมอธิบายเลยฮะว่าหากใครอยากรู้เหตุผลเบื้องต้นที่ผมเข้าซื้อ XRP หากตอนดูไลฟ์เทรดอยู่คงจะรู้บ้างแล้วอย่างไรก็ตามขอตอบแบบในฐานะเทรดเดอร์ก่อนก็แล้วกันคำว่าตอบในฐานะเทรดเดอร์คืออะไรฮะนักเทรดมันมีตอบแบบในฐานะนักลงทุนมันก็จะอีกมุมนึงนักวิเคราะห์ analyzer ก็จะอีกมุมนึงเท
รดเดอร์ก็จะตอบอีกมุมหนึ่งซึ่งผมเป็นทั้ง3อย่างนึกออกไหมเทรดเองลงทุนเองวิเคราะห์เองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าโอเคใน positioning เนี้ยผมขอตอบแบบในฐานะเทรดเดอร์ก่อนแล้วกันนะซึ่งผมบอกว่าตอบในฐานะเทรดเดอร์ก่อนแล้วกันเนี่ยผมก็เลยตอบไปว่าอย่างไรก็ตามขอตอบเป็นฐานะเทรดก่อนแล้วกันนะครับในวันที่23ธันวาคม2020ราคา XRP กดตัวลงไปที่ราคา 0.21164 ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยประมาณ 6.5 บาทต่อ1 XRP ทำลายแนวรับเก่าของ time frame ใหญ่1สัปดาห์และ time frame ใหญ่1เดือนผมก็อธิบายเรื่อง price action เนาะในวันต่อมา24ธันวาคมเนี่ยราคา XRP ก็ยกตัวขึ้นไปที่ราคา 0.37780 ดอลลาร์สหรัฐนะครับคิดเป็นเงินไทยประมาณ11 บาทต่อ1 XRP การยกตัวขึ้นไปครั้งนี้ไปไม่ถึงแนวต้านที่สร้างขึ้นมาใหม่จากจุดทิ้งตัวของ time frame day 1ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปในช่วงนี้นักลงทุนส่วนใหญ่คิดว่า XRP กลับตัวได้ราคาต่ำแล้วจึงเข้าทำการซื้อทุกราคาทำให้เกิดการสะสมวอลุ่มฝั่งบายได้มากจำนวนหนึ่งตั้งแต่การทิ้งตัวของวันที่23และยกตัวขึ้นถึงวันที่24ผมก็ยังไม่เข้าไปยุ่งเห็นไหมฮะผมอ่านเกมแต่ผมก็ยังไม่เข้าไปยุ่งยังไม่เข้าไปซื้อนะครับต่อมาซึ่งหากดู time frame day ของ2วันนี้จะเห็นว่านอกจากสิ่งที่ผมกล่าวไปข้างต้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างก็คือแนวรับใหม่ของ time frame day 1หลังจากแท่งเทียนของวันที่24ธันวาคม2020ได้จบลงที่ราคา 0.26050 คิดเป็นเงินไทยประมาณ8บาทเป็นแนวรับที่สร้างขึ้นมาใหม่มีแนวรับสร้างขึ้นมาใหม่นะต่อไปผมเกิดเป็นนักวิเคราะห์ขึ้นมาแล้วฮะจากสิ่งที่เกิดขึ้นเราควรวิเคราะห์ดังต่อไปนี้ 1. ที่ตลาดแบบไม่มีเลเวอเรจในวันที่23ธันวาคม2020จากการที่ราคาทิ้งตัวลงไปทำลายแนวรับมีผู้ซื้ออยู่จำนวนมากตั้ง buy limit รอตรงนั้นซึ่งราคาก็ได้ทุบผ่านไปทำให้คนที่ทำการรอซื้อได้ออเดอร์และขาดทุนทันทีแปลว่าอะไรครับมีแนวรับอยู่ราคาทุบลงไปปั๊บแนวรับที่มันสร้างขึ้นมาใหม่ราคาทุบลงไปปั๊บมีคนซื้อ buy limit ตั้งไว้ปุ๊บได้ยังดีใจจังเลยได้ออเดอร์ buy มาต่ำที่สุดต่ำกว่าไอ้พวกที่ follow buy อีกไอ้พวกที่ follow buy แม่งเป็นเมาไปแล้วเรากลายเป็นเจ้าแล้วตอนนี้เราถือที่แนวรับไม่ใช่ทฤษฎีผมแนวรับแนวต้านห้ามใช้ออกออเดอร์ถูกไหมครับมันทุบชนแนวรับปั๊บมีคนได้ออเดอร์ฝั่ง buy ปุ๊บมันทุบผ่านเลยผมเลยบอกว่าอะไรครับซึ่งราคาก็ได้ทุบผ่านไปทำให้คนที่ทำการรอซื้อได้ออเดอร์และขาดทุนทันทีนะครับนี่คือข้อ1ที่ผมวิเคราะห์ข้อ2ที่ตลาดแบบมี leverage อันนี้คือแบบมี leverage นะครับเมื่อกี้มี1บาทซื้อของได้1บาทแต่มี leverage เนี่ยคือ1บาทนะครับไปซื้อของได้25บาท1บาทไปซื้อของได้100บาท1บาทไปซื้อของได้ 1,000 บาทนะครับหรือที่เราเล่นกันใน forex หรือเล่นในการซื้อขายล่วงหน้าหรือ CFD นะครับที่ตลาดแบบมี leverage ต่อมาจากการที่กราฟทิ้งตัวลงของวันที่23ธันวาคม2020และยกตัวขึ้นในวันที่24ธันวาคมแต่ไม่ถึงจุดทิ้งตัวซึ่งมีคนรอเซลล์ลิมิตอยู่จำนวนมากเพราะอยากช็อต XRP ในตลาดที่ไม่มีเลเวอเรจเนี่ยมันช็อตไม่ได้มันเป็น1ต่อ1เพราะฉะนั้นมันซื้อได้อย่างเดียวแล้วรอขึ้นอย่างเดียวแต่ในตลาดที่ซื้อขายล่วงหน้านะครับหรือตลาดที่เป็นตลาดฟิวเจอร์มันสามารถทำการช็อตได้คือราคาสูงไปแล้วเราคิดว่ามันต้องลงเราเลยเอาเงินเข้าไปค้ำประกันแล้วทำการช็อตมันแล้วคูณ10เท่าคูณ20เท่าคูณ30เท่าแล้วแต่เราจะคูณถ้ามันทิ้งลงมาเราจะได้กำไรเป็น5เท่า10เท่าอันนี้เหมือนแกมบิ้งเล็กๆเหมือนการเบ็ดหน่อยๆนะครับซึ่งพอตอนที่เขาตั้งรอช็อตไว้ราคายกขึ้นไม่ถึงต้านเขาก็ไม่ได้ช็อตนึกออกไหมไม่ได้ช็อตแล้วทำกำไรจากการทิ้งตัวของเขาที่เกิดขึ้นแต่เนื่องจากราคายังไปไม่ถึงแนวต้านที่สร้างขึ้นมาใหม่ทำให้ไม่มีใครได้ออเดอร์เซลล์เลยเท่ากับไม่มีใครได้ช็อตในตลาดฟิวเจอร์ได้จากกราฟวันที่23และวันที่24ธันวาคมยังไม่มีใครสามารถได้ช็อตเลยยังช็อตไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะรวมถึงคนที่เข้าซื้อไว้ทั้ง2ตลาดก็ยังไม่มีการปิดโพซิชันเพราะยังไม่ถึงแนวต้านสำคัญทำให้วอลลุ่มยังกองอยู่แบบเดิมเท่ากับว่าวอลลุ่มในฟิวเจอร์ไม่ขยับวอลลุ่มในตลาดธรรมดานะครับตลาดที่เป็น Market Cap ธรรมดามีออเดอร์ฝั่งบายอยู่เนาะข้อ3จากการวิเคราะห์ทำให้เห็นว่าตลาดสร้างแนวต้านและแนวรับขึ้นมาใหม่แนวต้านอยู่ข้างบนแนวรับอยู่ข้างล่างนะครับผมจึงรอซื้อที่ราคาต่ำกว่าแนวรับที่สร้างขึ้นมาใหม่นั่นก็คือต่ำช่วงราคาไส้เทียนของวันที่23ธันวาคม2020นั่นเองครับเพราะเป็นจุดที่คนทำการซื้อไว้ขาดทุนทุกราคาและการเวลาทำให้คนขาดทุนนานการที่ข่าวออกมากดดันนักลงทุนและปัจจัยแวดล้อมต่างๆทำให้นักลงทุนทำการคัดลอสและปล่อยของในที่สุดขออธิบายสั้นๆเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวไปครับผมว่านี่ก็คือโคตรยาวแล้วผมขออธิบายข้อ3โอ๊ยขอโทษครับพระเจ้าผมพูดคำว่าโคตรนะไม่เพราะเลยนะฮะโอเคครับข้อ3ฮะจากการวิเคราะห์ทำให้เห็นว่าตลาดสร้างแนวต้านและแนวรับขึ้นมาใหม่นะครับก็คืออะไรฮะแนวต้านอยู่ด้านบนแนวรับอยู่ด้านล่างยกขึ้นไม่ถึงต้านเพราะฉะนั้นตลาดฟิวเจอร์ไม่มีใครช็อตลงมาได้ในวันนั้น23กับ24
ส่วนตลาดธรรมดานะครับตลาดปกติทั่วไปราคาชนรับ ผมจึงรอซื้อที่ไส้ที่ต่ำที่สุดนั่นก็คือวันที่ 29 ธันวาคมเพราะคนทุกคนที่ซื้อที่แนวรับจนไล่ซื้อทุกราคาขาดทุนทุกราคาและผมได้ราคาที่ปลายไส้จุดกลับตัวเลยคือ5 บาทกว่าใครเข้าใจครับตรงนี้ก็เข้าใจกฎ7หน่อยครับเข้าใจกฎ7ครับกฎ7ให้ผมหน่อยฮะวันนี้ผมอธิบายสั้นๆนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปนะฮะนั่นคือเหตุการณ์วันที่ 29 ธันวาคมและวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับที่ตลาดเนี่ยมันมีการทำ price action ต่างๆคุณเห็นไหมฮะว่าจากเหตุการณ์โพสต์นี้ผมอยากให้พวกคุณไปย้อนอ่านนะครับมีคนเข้าถึงโพสต์นี้ 47,900 คนเลยนะฮะที่มากดไลค์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นมีคนซื้อตามผมไม่น้อยหรอกผมมั่นใจนะครับอยากให้ไปอ่านชุดความคิดนี้แล้วก็กลับไปอ่านกราฟนะครับย้อนหลังว่ามันเป็นยังไงผมอ่านกราฟตั้งแต่วันที่20กว่าธันวาเห็นไหมครับแต่ผมไม่ยุ่งไม่แตะต้องมันเลยแล้วผมเตรียมเข้าซื้อในราคาที่ผมต้องการเท่านั้นเมื่อผมได้ราคาที่ผมต้องการมาแล้วมันขึ้นไปมันลงมากับไม่ถึงราคาที่ผมต้องการผมจะขายทำไมในเมื่อมันไม่ใช่ราคาที่ผมต้องการจะขายถ้าคุณสามารถห้ามตัวเองและทำตามแผนได้จริงๆ 100% แล้วเนี่ยต่อให้มันออกมาถูกหรือมันออกมาผิดเนี่ยโลจิกไมซ์เซ็ตของคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางการเทรดของคุณเนี่ยจะเริ่มถูกต้องแม่นยำมากขึ้นแล้วไม่หลอนรับประทานนะฮะถ้าใช้คำว่าหลอนแดกไม่เพาะไม่หลอนรับประทานนะครับเวลากราฟมันเกิดอะไรขึ้นเพราะคุณได้วางแผนไว้หมดแล้วคุณได้วิเคราะห์ไว้อย่างดีแล้วนะครับโอเคไหมฮะเคลียร์ไหมฮะเคลียร์นะครับจุดนี้กลับมาที่ iPad ครับนั่นแหละฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ผมทำการตัดสินใจเข้าซื้อและตัดสินใจโพสต์ลง Facebook Acme Traderist นะครับในช่วงเวลาที่ตลาดกำลังจะมีความผันผวนสูงให้เราตื่นเต้นกำไร10 กว่าล้านผมไม่ได้มันมาครับวันนั้นผมไม่ได้มันมาครับแต่ตอนที่ราคามันทุบลงมา 0.35608 เนี่ยมันทุบรอบแรกเนี่ยมาที่ 0.4 กว่าผมเข้าซื้อเพิ่มมันลงไปถึง 0.35608 ผมก็เข้าซื้อเพิ่มนะครับในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2021 เป็นวันสุดท้ายจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้2 เดือนกว่าผมไม่ยุ่งกับมันอีกเลย XRP ผมถือไว้จำนวนเท่าเดิมนะครับซึ่งผมก็เลยได้ทำการโพสต์นะครับในวันที่ราคา XRP มันปั๊มเสร็จแล้วเนี่ยแล้วผมก็ซื้อเพิ่มนะครับผมก็ได้ทำการโพสต์นะครับนี่ฮะทุกคนเหตุการณ์ติดกันเพียงแค่ไม่กี่วันนะฮะผมอยากให้ทุกคนดูฮะนี่ครับรูปนี้ครับรูปนี้ฮะรูปก่อนครับรูปก่อนครับรูปนี้ครับผมบอกว่าผมคือคนไทยที่มี XRP เป็นอันดับที่911ของโลกจำนวน XRP ที่ถืออยู่คือ 1,633,839.4118 Equity Value วันนั้นอยู่ที่ 747,098.28 ดอลลาร์สหรัฐตอนที่ XRP มันทุบอะครับกลับมาที่ iPad นิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะตอนที่ XRP มันทุบลงมานะครับที่ราคา 0.35608 ผมก็เข้าซื้ออีกนะครับเพราะราคาย่อลงมาแต่ไม่ถึงแนวรับก่อนหน้าและผมยังมีออเดอร์ 800,000 XRP ที่ผมกำไรอยู่เพราะฉะนั้นการที่ผมเข้าไปซื้อเพิ่มในราคาที่มันย่อตัวลงมาในจุดที่ผมต้องการอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมจึงเข้าไปช้อนซื้ออีกปั้งนะครับอีกจำนวนหนึ่งนะครับทำให้ XRP สะสมของผมจาก 800,000 ขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับรูปมาฮะรูปมาฮะรูปผมมี XRP จาก 800,000 เพิ่มเป็น 1,633,839.4118 XRP เป็นอันดับที่911ของโลกนะฮะแล้ว Equity Value ของผมนะครับอยู่ที่ 747,098.28 เหรียญหรือประมาณ20 กว่าล้านนะครับไม่เยอะ Equity Value เป็น BTC วันนั้นราคา BTC ก็อยู่ประมาณ1.6 ล้าน7นะครับอยู่ที่19 BTC อัปเดตเมื่อวันที่5 กุมภาพันธ์ 2021นะครับและผมได้โพสต์นี้ลงไปใน Facebook ของ
ผมเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับซึ่ง Facebook ส่วนตัวของผมก็คือวรวัฒน์นาคแนวดีที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับข้างบนนะครับวรวัฒน์นาคแนวดีและผมก็ได้เอาไปแชร์ในกลุ่มที่มีคนถือสมาชิกที่เข้าไปเล่นบิตคอยอยู่เยอะนะครับเป็นจำนวนแสนกว่าคนเพราะต้องการจะให้ความรู้คนฟรีนะครับผมก็โพสต์ลงไปนะครับโพสต์ลงไปเลยนะฮะบอกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้ามีลิงก์โพสต์ก่อนหน้าเห็นไหมครับผมบอกว่าผมคือคนไทยที่มี XRP เป็นอันดับที่911ของโลกที่จำนวน 1,633,819.4118 XRP จากโพสต์ก่อนหน้าที่จะมีกิจกรรมการปั๊ม XRP พร้อมกันทั่วโลกในวันที่1กุมภาพันธ์2021เวลา 20:30 ของประเทศไทยผมได้ถือ XRP ไว้จำนวน 800,0682 XRP ตั้งแต่วันที่30ธันวาคม2020แล้วผมก็พาไปดูลิงก์ก่อนหน้าต่อมาเมื่อถึงเวลาปั๊ม XRP ตามนัดราคาของ XRP ทิ้งลงจาก 0.75500 ต่อ XRP สู่ราคา 0.35928 ต่อ XRP ทำให้ผมตัดสินใจเข้าซื้อ XRP อีกจำนวนหนึ่งได้มาช่วงราคา 0.3799 USD ต่อ XRP ไปดูกันนะครับ 0.3799 เป็นเงินเท่าไหร่ 0.3799 0.3799 คูณ 30 บาท XRP อีกชุดหนึ่งผมได้มาในราคา11 บาทชุดแรกผมได้มา5 บาทกว่าชุด2ผมได้มา11 บาทกว่าแปลว่าราคาต้องย่อตัวลงมาประมาณ 25% ของระยะทางผมถึงจะเสมอตัวในราคาถั่วเฉลี่ยนึกออกไหมลบ 25% สิเราจะได้ราคาถั่วของเราอยู่เนี่ยถ้าคิดเป็นคร่าวๆนะแบบหยาบๆเลยคือ8 บาท 50นึกออกไหม8 บาท 50 สตางค์นะครับ8 บาท 50 สตางค์แต่จริงๆมันคิดเป๊ะขนาดนั้นไม่ได้นะครับแต่ผมคร่าวๆให้ฟังนะครับทุกคนจะได้นึกออกโอเคมาฮะต่อมาเมื่อถึงเวลาปั๊ม XRP มันก็ได้ทิ้งลงมาอย่างที่ผมบอกนะครับส่งผลให้ปัจจุบันผมถือครอง XRP เป็นสินทรัพย์รวมจำนวนได้ 1,633,839.4118 XRP จากเว็บไซต์สำรวจสถิติกระเป๋าจำนวนการถือครอง XRP รวมทั้งหมดเว็บไซต์1ตรวจวัดได้ว่าจำนวน XRP ที่ผมถือครองนั้นมีจำนวนสูงเป็นอันดับที่911จากผู้ถือครอง XRP ทั่วโลกอัปเดตวันที่5กุมภาพันธ์2021เคยมีความคิดว่าอยากเป็นคนไทยที่อยู่1ในพันหรือ1ใน100ของโลกกับเขาบ้างเรื่องอะไรก็ได้วันนี้ได้มาแล้วอีกเรื่องครับเอาปรบมือแล้วก็เขียนว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ถือสินทรัพย์ดิจิตอลเพื่ออนาคตหรือความพยายามใดๆเพื่ออนาคตทั้งของตัวคุณเองและคนที่คุณรักทุกๆคนครับไม่มีใครรู้ผลลัพธ์ในวันข้างหน้าแต่คนที่ลงมือทำเท่านั้นถึงจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับผลลัพธ์นั้นที่จะเกิดขึ้นจะกองเชียร์หรือกองแช่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตของคุณเลยผมบอกอย่างนี้ทันทีที่ผมโพสต์แบบนี้นะฮะดราม่าเกิดขึ้นทั่วทุกอินเทอร์เน็ตทั่วไปหมดนะครับบอกว่าเอ้ยเนี่ยพอเดโมบ้างเนี่ยผมถือเหรียญขยะชิตคอยเขาเลิกถือแล้วมันไม่มีค่าด่ากันสารพัดส่วนคนที่ถือ XRP อยู่นะครับก็เชียร์ขอบคุณอาจารย์มากครับที่ถือเป็นเพื่อนผมนะครับขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่ถือ XRP เป็นเพื่อนผมนะฮะทำให้ผมรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการถือ XRP โหคนอยากอาจารย์เข้ามาถือ XRP ผมกล้าที่จะถือเลยครับเพราะฉะนั้นมีทั้งกองเชียร์และกองแช่งนะครับเกิดทั้งกองเชียร์และกองแช่งขึ้นในโซเชียลเน็ตเวิร์กเต็มไปหมดเลยกองเชียร์ส่งผลต่อผมไหมฮะไม่ส่งผลฮะกองแช่งส่งผลต่อผมไหมฮะไม่ส่งผลฮะเงินของใครครับเงินของผมสินทรัพย์ของผมกำไรของผมขาดทุนของผมแต่ความรู้อะครับมันเป็นของพวกคุณมันไม่ใช่การกำไรหรือขาดทุนของผมเป็นของพวกคุณกำไรของผมขาดทุนของผมความรู้เป็นของพวกคุณหน้าที่ของพวกคุณคือดูว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันเวิร์กหรือมันไม่เวิร์กหรือคนอื่นพูดมาหรือคุณไปโรงเรียนมามันเวิร์กหรือมันไม่เวิร์กเข้าใจป่ะนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังพยายามจะบอกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คือวันที่7กุมภาพันธ์พวกคุณดูวันที่โพสต์นี้นะครับดูวันที่โพสต์นี้ไว้ให้ดีนะครับนั่นคือวันที่7กุมภาพันธ์นะครับเห็นไหมฮะ7กุมภาพันธ์นั่นคือวันที่7กุมภาพันธ์นะครับคือวันที่ผมเกิดดราม่าแล้วกลับมามีชื่อเสียงในวงการคริปโตเคอเรนซีอีกครั้งหนึ่งทั้งที่จริงๆแล้วผมขุดบิตคอยเป็นกำลังขุดอันดับ6ของ BTC Guild นะครับพูลที่ใหญ่มากของโลกเมื่อตั้งแต่ปี2013นะครับและพยายามซื้อบิตคอยตั้งแต่ปี2013 2014 2015ราคามันย่อก็ซื้อนะครับซื้อนะครับซื้อไว้เก็บไว้นะครับเพราะเชื่อในมันมากนะครับสำหรับบิตคอยแต่ XRP ไม่ได้ซื้อ
60 บาท 40 บาท 30 บาทไม่ได้ซื้อ XRP อยากซื้อมากแต่ไม่ได้ซื้อนะครับแล้วประจวบเหมาะครับจังหวะได้ครับเคยพูดเอาไว้เมื่อ4ปีที่แล้วว่าถ้าราคา XRP ต่ำกว่า10 บาทซื้อทุกราคามันก็ต่ำกว่าให้จริงๆและการรอคอยในการเข้าซื้อของเราก็ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจดีครับว่าการที่ลงรูปแบบนี้แล้วคนจะสงสัยนะครับว่าเนี่ยมันเป็นพอร์ตไม่จริงมันเป็นรูปทำ Photoshop มาก็ได้ผมไม่ว่านะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสงสัยและมีสิทธิ์ที่ตรวจสอบนะครับแต่ผมมีหน้าที่ที่จะทำกำไรของผมต่อไปและให้ความรู้ผู้คนต่อไปผมจึงได้จัดทำคลิปวิดีโอตัวนี้ขึ้นครับเพื่ออธิบายการขยับของราคา XRP ตั้งแต่เมื่อวันที่11กุมภาพันธ์ปี2021และผมได้เผยแพร่มันลงใน Facebook และเผยแพร่มันลงใน YouTube ว่าช่วงนั้นเนี่ยผมได้เอากราฟขึ้นมาวาดตีเส้นตีรูปและมีชุดความคิดและแนวคิดว่า XRP เนี่ยมันจะต้องไปต่อเพราะอะไรด้วยเหตุผลอะไรเป็นเวลาสั้นๆฮะเราไปดูกันครับและตอนนี้นะฮะก็เป็นเวลา 10:56 นาทีนะฮะของวันพฤหัสที่11กุมภาพันธ์ปี2021นะฮะเราต้องแกนหน้าก่อนนะครับปึ๊บโอเคฮะ 10:56 นาทีนะครับของวันพฤหัสที่11กุมภาพันธ์ปี2021เราไปดูกันฮะกับตลาดนะครับ XRP นะฮะตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับในคู่ของ XRP นะครับตอนนี้ปัจจุบันนะฮะโอ้โหกราฟเนี่ยก็ได้ขึ้นมานะฮะในระดับหนึ่งเลยนะครับตั้งแต่วันแรกนะครับที่เราเข้าช้อนซื้อกันไว้ที่ราคาแถวๆนี้นะฮะเดี๋ยวผมเอาคอสมาก่อนนะนี่นะฮะเราซื้อเอาไว้แถวๆ 0.357 359 แถวๆนี้นะฮะปัจจุบันราคายกตัวขึ้นมาถึง 0.520 เลยนะครับของวันนี้เราทนกันมานี่ก็กี่วันแล้วได้แล้วฮะนับไปเลยฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 วันพอดีฮะมาเรามาชมพอร์ตกันนิดนึงนะฮะ 10:56 นาทีนะฮะวันที่57 นาทีแล้วนะโอ้ยตื่นเต้นนะฮะจริงๆไม่มีข่าวอะไรตื่นเต้นเหมือนมีข่าวเลยนะฮะโอเคครับเรากำลังจะเข้าสู่แอปพลิเคชันเทรดนะครับที่มีวอลลุ่มสูงที่สุดในโลกนะครับนั่นก็คือ Binance นะครับของประเทศจีนนั่นเองเรากดเข้าไปนะฮะปั้งนะครับอันนี้คือพอร์ตของผมนะครับกดที่ปุ่มนี้เราจะเห็นว่านี่คือนี่ฮะ Acme นะฮะ Tetris นะฮะ @something.com นะครับพอร์ตนี้เรา verify แล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มาทำ IB หรืออะไรนะฮะโอเคฮะเข้าสู่พอร์ตเทรดนะครับเราจะเข้าไปดู Market ก่อนนะครับอันนี้คือคู่ที่ผมได้ทำการ favorite ไว้ทั้งหมดนะครับ XRP ตอนนี้เนี่ยบวกอยู่ประมาณ 3.43% ของวันนี้นะครับอยู่ที่ราคา 0.51156 นะครับใน Binance เราไปดู wallet ผมดีกว่าครับนี่ฮะปัจจุบันนะครับเราถือ USDT อยู่ที่ประมาณ 1,848,452.36308 นะครับ USDT นะฮะไปดูซินี่ฮะเราก็มีการเติม USDT เข้ามาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะจากการเทรด Forex และตลาดอื่นๆนะครับเติมเข้ามานะฮะอย่างครั้งล่าสุดนี้ก็เมื่อวันที่8กุมภาพันธ์นะครับจำนวน 323,281.328 นะครับโดยเป็น internal transfer นะครับโอนมาจากอีกพอร์ตหนึ่งของผมที่ Binance นะครับเข้ามาที่พอร์ตนี้นะครับเพื่อเอาไว้ใช้เทรดXRP นะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ต้องใช้แล้วนะฮะอาจจะเอาออกไปแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ XRP ของเราเนี่ยปลอดภัยมากนะครับไปดู XRP ครับ XRP ตอนนี้นะฮะเราถืออยู่ทั้งหมด 1,633,839.4118 XRP นะครับเทียบเป็น Equity Value ประมาณ 835,474.14 นะครับซึ่งเราได้กำไรมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะฮะ 200% ได้แล้วนะครับก็คือ2เท่าได้แล้วนะฮะจากการที่เราเข้าซื้อ XRP เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะฮะนี่ครับ XRP USDT นะครับเรากดเข้าไปเราก็จะไปเจอตรงนี้นะฮะกราฟนี่นะฮะ Binance บอก Notice of Temporary System Maintenance วันที่11กุมภาพันธ์2021นะครับว่าวันนี้ป่ะฮะวันนี้นะครับจะมีการ Maintenance นะครับระบบของ Binance นะครับขึ้นแจ้งเตือนอยู่ผมได้ตั้งเซลล์ลิมิตเอาไว้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่านะฮะที่ราคา $2.2 นะครับรวมทั้งหมดเนี่ย 1,633,839.4 นะครับ XRP นะครับเราอยากดูออเดอร์ใช่ไหมครับเราก็ไปกดดูตรงนี้นะครับ
Open Order เราก็จะเห็นนะครับไปโอเคฮะ Trade History นะครับว่าเราเทรดอะไรมาบ้างนะครับเราก็กดเลือกวันที่เลยฮะปั๊บนี่ฮะเราก็เลือกไปปี63เลยนะครับเพราะผมเล่นตั้งแต่เดือนธันวาคมไปยาวๆเลย November เลยก็ได้นะครับปี2063นะครับจนมาถึงวันที่11กุมภาพันธ์ปี2021นะฮะก็คือ2564ไปฮะกดปึ๊บเอาใหม่ Confirm Order Historyกดฟิลเตอร์ก่อนโอเค Buy นะครับคู่นะครับเลือกเป็น XRP USDT ค่อยๆไปนะฮะไม่รีบฮะ USDT นะครับ XRP USDT เลือกมาดูแต่ Order Buy เลยแล้วกันนะฮะ Confirm วันที่ธันวาคมปี63ถึงวันที่นี้โอเคครับมาแล้วฮะเราจะเห็น Trade History นะครับประวัติการเทรดของเรานะครับว่าเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์เนี่ยคือออเดอร์ล่าสุดนะครับที่เราเข้าช้อนซื้อเอาไว้นะครับ XRP เนี่ยอยู่ที่ราคา 0.38149 0.38146 0.38145 0.38142 ก็คือช่วงที่มันทุบลงมาวันนั้นนะฮะที่มีการปั๊ม XRP ในวันที่1กุมภาพันธ์เนี่ยพอมันย่อตัวลงมาอีกครั้งนะฮะในวันต่อมาในวันที่2กุมภาพันธ์เนี่ยเราก็ได้ทำการเข้าซื้อไว้นะครับใน Market Price นะครับทำให้เราได้แต่ละออเดอร์มาเนี่ยราคาไม่ซ้ำกันเพราะคนที่ตั้งขายเนี่ยอย่างคนเนี้ยเขาตั้งขาย 1,300 XRP ที่ 0.3811 แล้วก็ได้มาตรงนี้เห็นไหมฮะคนนี้ที่ 3,900 XRP เราก็ได้มาที่ราคา 0.38114 แบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้มาในราคาที่ไม่เท่ากันเพราะเราซื้อ Market Price แล้วเราเป็นวอลลุ่มใหญ่ที่เข้าไปซื้อวันนั้นเนี่ยวันเดียวก็ประมาณ $250,000 หรือมัน7ล้านกว่าบาทนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้เราได้มีออเดอร์เทรด XRP นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะฮะยาวมานะครับยาวมาเลยนะครับเนี่ยราคาที่แย่ที่สุดที่เรามีก็คือ 0.38149 เรามาลองคูณเล่นๆ 0.38149 นะครับ 0.38149 คูณ $30.5 นะครับปั้งเราจะได้มาที่ XRP เฉลี่ย 11.635 บาทตีว่า 11.63 บาทนะครับนั่นคือต้นทุนที่แย่ที่สุดของเรานะครับมาถัวกับต้นทุนที่ดีที่สุดของเราทำให้ทุกออเดอร์ของเราเนี่ยนะฮะราคาเฉลี่ยอยู่แถวๆเกือบ7 บาทนะครับเกือบ7 บาทนั่นคือ total volume ของเราทั้งหมดล้านกว่า XRP เนี่ยนะฮะเราไปดูราคาปัจจุบันกันครับราคาแย่สุดได้มา 11.63 นะครับแต่ถ้าไปดูราคาปัจจุบันเนี่ยนะฮะทุกคนจะเห็นว่าราคาปัจจุบันของ XRP นะครับอยู่ที่ 0.51156 นะครับกดเข้ามาดูกราฟนะครับนี่ฮะ 0.51156 นะครับ 0.51156 คือเงินเท่าไหร่ 0.51156 คูณ 30.5 นะครับคือเงิน 15.60258 นะครับเราไปลบกับ 11.63 เมื่อกี้นะครับเราจะได้กำไรต่อ1 XRP จากราคาที่แย่ที่สุดเนี่ยก็4 บาทแล้วนะฮะไม่รวม XRP ก้อนแรกที่เราได้มาเยอะมากนะครับในวันที่มันยังไซด์เวย์อยู่ในช่วงวันที่ 29 30-31 ธันวาคมปี 2020 นะครับนั่นเป็นล็อตแรกที่เราเข้าซื้อมีอยู่ 800,000 XRP ที่ราคาดีมากนะครับต่ำกว่า6 บาททีนี้พอเราได้กำไรเท่านี้ใช่ไหมครับต่อ1 XRP เราก็เอาไปคูณกับจำนวน XRP ที่เรามีครับจำนวน XRP ที่เรามีตอนนี้เนี่ยคือ 1,633,839 1,633,839 คูณ 1,633,839 นะครับเท่ากับกำไรเฉพาะจากถ้าคิดแบบแย่ที่สุดตอนนี้เลยนะจากออเดอร์ที่แย่ที่สุดตอนนี้เลยนะได้กำไรอยู่6.5 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วกำไรมากกว่านี้อีกมากนะฮะเพราะว่าเราได้วอลลุ่มชุดแรกมาเนี่ย800,000 XRP เนี่ยต่ำมากนะครับต่ำกว่า7 บาทอีกนะครับแต่ average เรารวมๆตอนนี้คือเราได้มาที่ราคา 7.5 บาทใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาคิด
แบบนี้ครับวิธีการคิดนะครับเราเอาราคา average นะครับหรือว่าราคาตรงกลางนะฮะของออเดอร์ชุดที่แย่ที่สุดกับชุดที่ดีที่สุดเนี่ยมารวมกันนะครับแล้วลบกันเท่ากับว่าเราจะได้อยู่ประมาณ7 บาทนะครับ30ใช่ไหมฮะเราเอา 7.30 ตั้งนะครับคูณด้วยจำนวน XRP ที่เรามีนะครับเข้าไปใหม่นะครับ1633839คูณ1633839นะฮะเท่ากับกำไรตอนนี้อยู่ที่ 11,927,000 นะครับบาทเลยซึ่งทุกการขยับ1 บาทนะครับจะเท่ากับกำไร 1,600,000 กว่านะครับต่อ1 XRP เพราะว่าเรามี XRP จำนวนตอนนี้อยู่ 1,633,000 เพราะฉะนั้นทุกๆการขยับ1 บาทของ XRP ในตลาดไทยนะครับเท่ากับกำไร 1,633,000 และถ้ามันย่อตัวลงมา1 บาททุกๆ1 บาทเราก็ติดลบลงมา 1,633,839.4118 เช่นกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับราคา average ของเราเนี่ยที่ 7.3 บาทกับราคาปัจจุบันเนี่ยเราถือว่าเราปลอดภัยมากทีนี้นะฮะเรามาดูกราฟกันหน่อยดีกว่านะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ตัวผมเองนะฮะคือผมตั้งใจที่จะตั้งขายที่ราคาที่ผมต้องการอยู่แล้วนะครับถ้ามันผ่านช่วงข่าวแย่ๆของ XRP ไปได้นะฮะ The Ripple โอเคเดี๋ยวเรามาดู value รวมกันนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปดูกราฟปัจจุบันนะครับทำให้เราเนี่ยมี value รวมนะครับทั้ง USDT และ XRP นะครับรวมกันเนี่ยอยู่ที่เทียบเท่า 60.20092683 BTC นะครับหรือประมาณ 2,683,881.93 นะฮะ 2683881 คูณ 30.5 นะครับดอลลาร์ละ 30.5 บาทพอร์ตนี้นะครับมีมูลค่า 81,858,370 บาทไปแล้วนะฮะโอ้โหนี่นะฮะนี่คือความเดือดนะฮะของการเทรดครั้งนี้ฮะมันจริงๆฮะแต่เดี๋ยวเราจะเอา USDT ออกไปเทรดคู่อื่นแล้วนะครับไปที่พอร์ตหนึ่งแล้วพอร์ตนี้เราจะคงเหลือไว้แค่ XRP นะครับแล้วถือชนตลาดไปกฎของผมในการเทรดคริปโตเคอเรนซีหรือสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยก็คือเราจะไม่เทรดฟิวเจอร์หรือเทรดมาร์จิ้นเลยนะครับเราจะเทรดเป็น leverage 1 ต่อ 1อย่างนี้เรื่อยๆโอเคนะครับเรามาคอนติเนียต่อจากวันก่อนที่เราไลฟ์แจก 77.88 USDT ให้กับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับกับกราฟนะครับก่อนที่วันนี้ผมจะต้องไปทำงานต่อแล้วนะฮะโอเคครับมาฮะนี่คือกราฟนะครับนี่คือกราฟนะครับของ The Ripple นะครับ XRP นะฮะใน MT4 นะครับผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ฮะวันก่อนที่เราไลฟ์สตรีมมิ่งกันไว้เนี่ยเราจะเห็นว่าเราคุยกันเรื่องแนวต้าน Day 1นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับเป็นแนวต้านเห็นไหมฮะเราบอกว่าถ้าราคาตรงเนี้ยที่มันมุ้งมิ้งวันก่อนเนี่ยที่เราไลฟ์กันเนี่ยมันไซด์เวย์เนี่ยมันยังไม่ชนแนวต้านแล้วมันก็ยังไม่ชนแนวรับซึ่งแนวรับอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะแนวรับนะครับไส้ที่ลงมาต่ำที่สุดเนี่ยยังไม่ชนรับเลยนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับเนี่ยยังปลอดภัยดีอยู่ติ๊กถูกไว้ส่วนแนวต้านเนี่ยปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ตรงนี้นะฮะเท่ากับว่าไส้ที่อยู่ตรงเนี้ยมันได้ทำลายแนวต้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมฮะแนวต้านนี้ถูกชนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่ตลาดฟิวเจอร์เนี่ยมีคนเข้าเซลล์นะครับที่แนวต้านนะครับไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาอาจจะยกตัวขึ้นต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เท่ากับเวลาชนแนวต้านคือการชนเส้นประกันของผมประกันว่าอะไรฮะประกันว่าคนที่ถือออเดอร์ฝั่งบายในปลอดภัยเพราะว่ามีคนไปช็อตในตลาดฟิวเจอร์แล้วนะครับขออัปเดตเบื้องต้นแบบนี้แล้วกันนะฮะโอเคฮะนี่ครับอีกทีฮะความภาคภูมิใจจริงๆอยากจะรอให้มันเป็น 11:11 นาทีของวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2021 มากเลยนะฮะเลขสวยๆอยากเก็บเอาไว้นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเรามาจัดการตรงนี้กันก่อนนะครับโอเคฮะตอนนี้ถ้าเกิดเท่าที่คนเห็นก็คือพอร์ตเนี้ยเราปลอดภัยมากๆแล้วนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือมันก็ตั้ง trailing stop ไม่ได้นะครับเราก็ต้องมากดมือแต่ว่าผมเลือกวิธีการที่จะทำการเซลล์ลิมิตทิ้งเอาไว้เลยนะครับเผื่อราคามันสไปค์ขึ้นไปหรือมันดีดตัวแรงขึ้นไปนะครับในตลาดขึ้นมาเราก็จะได้จบเลยนะครับให้เราตั้งขายรอไว้แล้วนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
เซลล์ลิมิตรอไว้ที่ 2.2 นะครับซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าจะมีข่าวใหญ่ช่วงวันที่ 20 21 22 นะครับช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีความผันผวนสูงรุนแรงสำหรับ The Ripple นะฮะ XRP นะครับเราก็มารอดูกันฮะใช้แอปพลิเคชันต่างประเทศเทรดนะฮะสบายใจปลอดภัยแต่ไม่ได้สนับสนุนว่าทุกคนต้องไปใช้นะฮะแต่ผมชอบใช้นะฮะนี่ฮะรู้สึกดีมากนะครับที่กลัวในตอนที่คนอื่นกล้าแล้วก็มากล้าในตอนที่คนอื่นเขากลัวครับแล้วอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับวู้และนั่นก็คือเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์เมื่อวันที่11 กุมภาพันธ์ปี 2021 นะฮะที่เราได้อธิบายวิเคราะห์ทุกอย่างเกี่ยวกับ Logic Mindset และชุดความคิดตอนที่เราถือ XRP ไว้ในช่วงเวลาที่มันหดหู่มากเหลือเกินนะฮะหดหู่ใจจริงๆนะฮะย้อนกลับไปครับจากวันนั้นถึงวันนี้2 เดือนกับอีก3 วันทุกคนนะฮะ2 เดือนกับอีก3 วันผมทำอะไรมาบ้างครับผมต้องไปตัดผมฮะที่ร้านตัดผมนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง Bitcoin วง Double Deep ระหว่างตัดผมไปก็คุยกับพี่โดมช่างตัดผมไปถ่ายคลิปบอกเปิด XRP ให้พี่โดมดูไปสอนเรื่อง Bitcoin ช่างตัดผมไปไหนก็สอนเขาหมดนะฮะสอนเขาเทรดสอนชวนเขาคุยบทนะฮะไปปลูกผมฮะไปปลูกผมอยู่ในห้องผ่าตัดนะฮะยังคุยกับหมอเลยฮะยังโชว์พอร์ตริปเปิลอยู่เลยนะฮะนี่ฮะทุกคนอยากรู้ไหมฮะเนี่ยฮะที่ไปปลูกผมมาเนี่ยฮะทุกครั้งที่ผมยุ่งกับผมเนี่ย XRP จะวิ่งนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแต่ทุกคนอยากรู้ด้วยไหมฮะว่าทรงผมนี้ผมได้จากไหนมาฮะนี่ฮะได้จากเธอคนนี้ครับนี่ฮะคุณหมอของผมนะฮะคุณหมอของผมนะในขณะที่เขากำลังปลูกผมให้ผมอยู่นะครับผมก็ชวนเขาคุยเรื่องพอร์ตไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเขาว่าเดี๋ยวปลูกเยอะขนาดนี้คือมันเสียเงินเยอะไหมหมอก็เลยตอบกลับมาแบบตลกมากครับหมอตอบมาว่าคุณแอคอาจจะต้องเสียบิตคอยเยอะนิดนึงนะคะนี่นะฮะคุณหมอออนนะอันนี้ฮะเป็นคนทำทรงผมให้ผมนะฮะทรงนี้ท่านได้แต่ใดมาดรออนจัดให้นะฮะโอเคฮะเอารูปคุณหมอลงนั้นทุกคนครับผมถามมาเผื่อเลยนะครับเผื่อทุกคนสงสัยนะครับใครอยากไปปลูกผมไปปลูกที่นี่ได้นะฮะแต่เผื่อทุกคนสงสัยนะครับผมถามให้แล้วนะครับถามให้เพื่อนของผมก่อนเลยตากล้องนะครับออฟนะครับที่ไปด้วยกันนะครับหลายๆคนรู้จักพี่ออฟใช่ไหมฮะผมถามให้แล้วครับว่าคุณหมอมีแฟนหรือยังนะฮะคุณหมอตอบให้พี่ออฟแล้วนะครับว่ายังไม่มีนะครับโอเคฮะอินบ็อกซ์ไปที่เพจเขาได้เลยนะฮะดรออนคลินิกฮะนี่ผมไม่ได้ถ่ายอินนะครับเขาไม่ได้จ้างผมเลยนะฮะแต่ผมต้องเจ็บตัวให้เขา12 ชั่วโมงผมต้องนอนอยู่ตรงเตียงให้คุณหมอเจาะหัวผม12 ชั่วโมงเอารูปคุณหมอขึ้นมาอีกทีฮะเป็นคนคุณจะยอมไหมฮะดูสิฮะทำไมเขาใจร้ายกับผมขนาดนี้นะฮะผมไม่ได้ว่าคุณหมอนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะผมทำตามคำสั่งทุกอย่างเลยเอารูปคุณหมอลงได้เลยฮะโอเคครับทุกคนครับตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่29 ธันวาคมผมซื้อ XRP ล็อตที่1 8 XRP ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นวันที่ปั๊ม XRP วันที่1ราคามันบินขึ้นไปจำได้ไหมครับผมไม่ซื้อมันทุบลงมาวันที่2ผมถึงซื้อเพราะฉะนั้นผมซื้อ XRP เข้ามา2ล็อตใหญ่ๆนะครับและถือจำนวน XRP เมื่อกี้ทุกคนคงเห็นอยู่แล้วนะฮะว่า XRP ทั้งหมดที่ผมถือก็คือ 1,633,839.4118 XRP ผมอยากให้พวกคุณนะฮะมาดูพอร์ตของ XRP วันนี้นะครับนี่ครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนดูนะครับนี่ครับบนมือถือนี้นะฮะนี่คือพอร์ตจริงนะครับของการเทรด XRP ของผมนะครับบนแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Binance นะครับไม่ได้เชิญชวนให้ไปเทรดที่โบรกเกอร์หรือที่ไหนแต่อย่างใดนะครับกลต.อย่าเข้าใจผมผิดนะครับผมแค่มี Exchange ไทยไว้ใช้ดูราคาบาทเฉยๆนะครับส่วนการเทรดผมเทรดอยู่ Exchange ต่างประเทศนะครับก็ใครจะเทรดที่ไหนเรื่องของคุณนะครับเหมือนคุณเลือกแฟนนะครับแต่ผมมาเทรดอยู่ที่นี่ด้วยปัจจัยและเหตุผลหลายๆอย่างผมจะให้คุณดูนะครับ XRP เนี่ยนะฮะที่ผมถืออยู่นะครับตอนนี้นะฮะราคาเนี่ยผมจะกด time frame 1M นะครับก็คือมัน1นะครับพวกคุณดูสิครับมัน1นะครับนี่คือ time frame 1 เดือนนะครับ time frame 1 เดือนเนี่ย XRP เนี่ยเมื่อวันที่1 พฤษภาคมปี 2018นะครับก็คือเดือนพฤษภาปี 2018นั่นแหละราคาสูงสุดอยู่ที่ 1.5 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1 XRP
วันนี้ครับทุกคนวันนี้นะครับราคา Day 1นะครับทำ All Time High ที่ 1.5000 ดอลลาร์สหรัฐเช่นกันทฤษฎีผมทุกคนรู้อยู่แล้วว่าราคาชนต้านต้องผ่านชนรับต้องผ่านแล้วไปกลับตัวที่ไส้อันเนี้ยราคา1มันเนี่ยขึ้นไปจุดสูงสุดในรอบ3ปีไปชน 1.5 แล้วย่อลงมาผมไม่ตกใจเลยครับเพราะถ้ามันสามารถเทสไส้นี้ผ่านได้มันจะยกตัวขึ้นต่อสำหรับผมนะสำหรับผมเพราะฉะนั้นการที่ Day 1เนี่ยมันกดตัวลงมานะครับแล้วยกตัวขึ้นไปถ้ามันไปเทส 1.5 ได้อีกจะมีคนเริ่มช็อตที่ราคา 1.5 คนทุกคนรอขายที่ราคา 1.5 หมดเลย 1.5 เป็นเหมือนจุดที่ทุกคนยอมปล่อยของหมดเลย 1.5 ดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าเทียบเป็นเงินบาทนะครับผมบอกแล้วว่า Exchange ไทยมีค่าไว้แค่ดูเงินบาทนะครับเข้าไปดูฮะราคาสูงสุดจะอยู่ที่ 48.45 บาททุกคนจำตัวเลขนี้ให้ดีฮะ 48.45 บาทนะครับ 48.45 บาทคุณรู้ไหมครับว่ากราฟชุดนี้ทำผมเหนื่อยมากเมื่อวานนี้นะฮะเมื่อวานนี้นะฮะกราฟชุดนี้นะครับผมต้องเอาวิดีโอมาถ่ายทั้งวันแล้วคุณรู้ไหมฮะผมอยู่บ้านนะฮะผมถ่ายวิดีโอตลอดเลยฮะตื่นมาถ่ายหัวค่ำถ่ายแล้วผมก็ต้องให้นนนี่นะฮะแฟนของผมถ่ายให้นะฮะมีรูปนนนี่ไหมฮะอยากขึ้นรูปนนนี่มั้ง ทีมงานหาทันไหมฮะเดี๋ยวก็หาว่าขึ้นรูปหมอไม่ขึ้นรูปหนูอีกนะฮะกลับบ้านมีปัญหาโอเคนะแล้วถ้าทีมงานหาทันใส่ไว้ให้ด้วยนะฮะถ้าไปหาใส่ไม่ได้ทุกคนไปดูใน MV นะครับเพลง1กับเพลง2 Double Deep นะครับแฟนผมเล่นนะฮะขายแฟนนิดนึงโอเคฮะนนนี่ก็ถ่ายให้นะครับนนนี่บอกว่าพี่แอ๊กถ่ายกี่นาทีบอกพี่แอ๊กจะถ่าย5นาทีนนนี่ได้หนูคิด 2,000 นนนี่คิด 2,000 บาทนะครับทุกคนแล้วผมถ่ายเกินนนนี่บอกว่าผมถ่ายไป8นาทีนนนี่บอกว่าพี่แอ๊กเกินคิวนะฮะต้องจ่ายเพิ่มนะฮะแมลงวันตัวนี้นะแมลงวันตัวนี้จะต่อยกับแมลงวันแล้วทุกคนดูสินะฮะพี่บอกพี่แอ๊กเกินคิวนะครับนนนี่ก็เลยบอกจะคิดตังค์เพิ่มนะฮะท้ายที่สุดแล้วตอนราคามันทำ all time high ผมบอกว่าอยากมีหลายๆนนนี่จังเลย 2,000 บาทเองแล้วกราฟ XRP ขึ้นขนาดนี้ผมยอมมีหลายๆนนนี่ก็ได้หลังจากนั้นนางแบบทำหน้าแบบไม่ให้มีหรอกนี่นะฮะโอเคครับผมพูดเล่นนะฮะไม่มีอยู่แล้วนะฮะเราเป็นคนที่ไม่พูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวมีปัญหาโอเคต่อโอเคครับทุกคนเห็นกราฟแล้วเนาะอันนี้คือกราฟของ XRP นะครับบน Binance นะครับบน Binance นะฮะบน Binance นะครับหน้าที่ทุกคนคงอยากเห็นที่สุดนะครับคงไม่ใช่หน้ากราฟแต่คงเป็นหน้านี้ขวาสุดด้านล่างเห็นปุ่มคำว่า Wallet ไหมครับทุกคนเห็นปุ่มคำว่า Wallet ไหมครับทุกคนเห็นกด7เลยฮะผมจะพาทุกคนไปกดดูแล้วนะครับ Wallet ปังนี่ฮะเราถือ XRP นะครับอยู่เท่าไหร่ฮะทุกคนดูสิฮะ 1633839.4118 กลับไปดูรูปอันดับที่911ของโลกหน่อยครับเอามาเปิดเทียบกันสิฮะนี่ฮะผมคือคนไทยที่มี XRP เป็นอันดับที่911ของโลกที่จำนวน 1,633,839.4118 XRP ซึ่ง Equity Value วันนั้นมันอยู่ที่ 747,000 ดอลลาร์สหรัฐเป็น Equity Value Bitcoin อยู่ที่19 Bitcoin กว่าในวันที่5กุมภาพันธ์ผ่านมาวันนี้2เดือนกว่าครับทุกคนดูที่พอร์ตผมฮะผมยังถือ XRP อยู่ที่ 1,633,839.4118 XRP ไม่ขยับเลยผมกอดไว้แน่นทุกราคาจนถึงวันนี้คุณทำได้ไหมล่ะฮะคุณเชื่อมั่นในความคิดคุณวางแผนทุกอย่างบนเบลลี่คุณวาดกราฟคุณอธิบายทุกอย่างคุณเข้าใจทุกอย่างแล้วคุณทนกำไรได้ไหมคุณทำมาถึงจุดนี้ได้ไหมเห็นไหมฮะวันนั้นผมประกาศว่าผมคือคนไทย911ของโลกต่อมาผมถ่ายวิดีโอให้ดูพอร์ตสดๆของผมวันนี้ผมเอาพอร์ตสดๆของผมมาให้ทุกคนดูอีกรอบนึงผมนั่งรีเฟซทุกคนดูสิผมรีเฟซผมเลื่อนลงเฟซชิ่งอย่างเงี้ยครับคือการรีเฟซมันก็จะบอกว่าตอนเนี้ยผมมี Equity อยู่ประมาณ 38.5 Bitcoin แล้วนะตอนนี้มันไปสูงสุดเนี่ยไปถึงเท่าไหร่ฮะเกือบ40 Bitcoin แล้วคุณดู Equity Value ครับฝั่งขวาเขียนว่า Equity Value 747,000 ในจำนวน XRP ที่เท่ากันตอนนี้ผมมี 2,297,470 ดอลลาร์สหรัฐแล้วครับ
เห็นไหมฮะจำนวนริปเปิลเท่าเดิมวันที่เปลี่ยนแปลงไปเราไม่ยุ่งอะไรกับพอร์ตอีกเลยแล้วทุกคนบอกแล้วทำไม available เหลือ 0.0118 ล่ะมันไปอยู่ที่ช่อง in order เห็นไหมครับ in order 1633839.40 ผมตั้งขายเอาไว้นะครับทุกคนดูสิฮะข้างล่างเห็นคำว่า sell limit ไหมครับผมตั้งขายเอาไว้ตั้งแต่วันที่8กุมภาพันธ์ผมได้ออเดอร์มาปั๊บวันที่7จำได้ไหมฮะวันที่2ถ่ายคลิปวันที่7วันที่8พอผมวาดของผมเสร็จว่าราคาจะต้องไปตรงไหนผมเซลล์ลิมิตไว้ที่ราคา 2.2 ดอลลาร์สหรัฐเซลล์เอาไว้ตั้งแต่วันที่8กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นผมมีจุดที่ผมจะปล่อยของผมอยู่แล้วตรงนี้การที่มันย่อตัวลงมาไม่ได้ส่งผลต่อความรู้สึกผมเลยเป้าหมายผมอยู่ตรงนั้นผมยังวิ่งไปไม่ถึงผมก็ไม่ไปเห็นไหมฮะนี่คือการมองเกมระยะไกลมากเพราะรู้ว่าเมื่อสินทรัพย์ที่มันลิสต์ขึ้นไปแล้วอยู่บนระบบแล้วมีคนถือครองแล้วเป็นคุณอ่ะคุณถืออยู่เป็นพันล้านอ่ะคุณจะยอมให้มันเสื่อมมูลค่าหรือมันไม่มีค่าเลยไหมฮะไม่ใช่ไหมฮะคุณดูสิฮะผมจะให้ดูนะครับผมถืออยู่1633839.40ใช่ไหมครับ1633839.40 1633839.4118 XRP นะครับ4118 XRP ก็เอามาแค่จุด41พอนะครับคูณกับราคา Exchange ไทยมีไว้ดูแค่ไทยบาทนะครับ 48.45 ต่อราคาไฮนะครับ 48.45 บาทคูณไป 48.45 บาท XRP ของผมนะฮะมูลค่าทะยานไปสู่ 79,159,519 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณดูสิฮะไม่ได้ใช้เงินเยอะนะฮะถ้าเทียบกันเป็นเปอร์เซ็นต์ผมกำไรเป็น 1,000% แล้วนะฮะผมกำไรเป็น 1,000% แล้วผมใช้โลจิก mindset ชุดไหนคนที่ไม่เห็นด้วยกับผมไม่ว่าอะไรครับที่คุณคิดต่างผลลัพธ์ของคุณก็ต้องแตกต่างกับผมเช่นกันนะครับผมไม่ได้บอกว่าผลลัพธ์ของคุณมันจะดีหรือแย่กว่าผมแต่ผมแค่บอกว่าคนที่คิดต่างจากผมได้รับผลลัพธ์ที่ต่างจากผมแน่นอนเพราะนี่คือผลลัพธ์ของชุดความคิดของผมการอ่านกราฟแบบผมทฤษฎีโลจิกไมซ์เซ็ตของผมเข้าใจไหมฮะจากวันนั้นน่ะ747,000 ดอลลาร์สหรัฐมาสู่วันนี้2เดือนกับอีก3วันน่ะคุณดูสิมันเพิ่มจาก20ล้านเป็น80ล้านอ่ะ 400% น่ะเอาแค่จากวันนั้นถึงวันนี้อยากได้ไหมฮะพวกคุณอยากได้ไหมฮะแบบเนี้ยการเทรดแบบนี้พวกคุณอยากได้ไหมครับอยากได้พวกคุณพิมพ์คำว่าอยากได้ลงมาตรงนี้ฮะอยากได้พวกคุณพิมพ์คำว่าอยากได้ลงมาในข้อความนี้ครับไม่ว่าคุณจะมาดูคลิปนี้ย้อนหลังเมื่อไหร่หรือไม่ว่าคุณจะดูมันอยู่ตอนนี้ถ้าคุณอยากได้การเทรดแบบนี้คุณพิมพ์ลงมาในนี้ครับว่าอยากได้เพราะนั่นคือการลงมือทำครั้งแรกของคุณแล้วว่าคุณมีความต้องการคุณมีแพชชั่นแล้วแค่คุณพิมพ์คำว่าอยากได้ลงมาแปลว่าคุณได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้แล้วคุณอยากได้แบบนี้หลังจากที่คุณอยากได้แบบนี้แล้วคุณตัดสินใจพิมพ์คำว่าอยากได้ลงมาในนี้แล้วอ่ะมันแปลว่าคุณเริ่มต้นนับหนึ่งแล้วเหมือนผมเมื่อวันที่20ธันวาคมปี2020มันผ่านมาแค่4เดือนนะครับทุกคนยังไม่4เดือนนะครับจากเงินแค่นั้นกลายเป็นเงินขนาดนี้อ่ะเอารูปลงได้หรือแค่มือถือฮะพวกคุณดูสิครับพวกคุณพิมพ์คำว่าอยากได้หลังจากพวกคุณพิมพ์คำว่าอยากได้สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรรู้ไหมคุณต้องแฮ็กผมให้ได้เพราะว่าถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์แบบผมโลจิก mindset วิธีคิดและความรู้จากผมบอกแล้วว่า Acme Traderlist ก่อตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพมนุษย์ให้มีความรู้ความสามารถด้านการลงทุนและใช้ชีวิตเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการให้ความรู้แต่อย่างใดแปลว่าอะไรครับผมเซตทุกอย่างเอาไว้เตรียมให้พวกคุณฟรีๆพวกคุณมีหน้าที่รับไป
และถ้าคุณอยากให้กำลังใจผมอยากให้กำลังใจทีมงานพวกคุณทำได้ครับกดแชร์คลิปนี้ออกไปกดหัวใจให้กับทีมงานแล้วพิมพ์ขอบคุณให้กับทีมงานจำนวนมากเขาอ่านที่นี่อยู่ครับ QR code นี้ฮะไลน์นี้ฮะแอดไปเลยนะครับแอดไปเลยนะครับ Line OA นะครับเซิร์ชไปเลย @acmetraderlist ใครมีไลน์นี้อยู่แล้วนะครับก็พิมพ์ไปบอกทีมงานว่าขอบคุณทีมงานทุกๆคนมากที่เขาอยู่รอบตัวผมและเขาพยายามให้กำลังใจผมแล้วบอกผมว่ามันไลฟ์เถอะมีคนรอพี่แอคอยู่คุณแอคคะคุณแอคครับบอสคะบอสครับในไลน์มีคนนี้พิมพ์มาต้องการความช่วยเหลือในไลน์มีคนนี้พิมพ์มาเขาคัดเลือกข้อความให้ผมอ่านผมเองก็อยู่ในนั้นครับผมก็เปิดอ่านมันบ้างเป็นบางเวลาแอดไปครับแอดไปครับเพราะว่าในนั้นมันจะทำให้คุณได้เรียนรู้กับผมสดๆทุกครั้งฟรีๆโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดถ้าคุณอยากได้คุณลงมือทำหรือยังล่ะแค่แอดไลน์คุณเสียเงินเหรอแค่กดแชร์คลิปนี้เอาไว้คุณเสียเงินเหรอครับไม่ใช่ไหมฮะอยากเป็นเหมือนเด็กผู้ชายคนนั้นเมื่อ8 ปีที่แล้วไหมครับเด็กผู้ชายใน MV ของวง Double D ป่ะครับเมื่อ8 ปีที่แล้วครับที่เขามานั่งอยู่ตรงเนี้ยหน้ากล้องพวกคุณตอนเนี้ยถ้าคุณไม่เริ่มคุณก็ไม่ได้เป็นใครทั้งนั้นนะฮะถ้าคุณไม่มุ่งมั่นพอคุณไม่อดทนพอคุณไม่พยายามพอคุณไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นโอเคไหมฮะแอดไลน์ไปยังฮะแอดไลน์ไปนะครับแล้วฝากขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับให้ทุกคนเข้าไปช่วยขอบคุณเขาครับเพราะเขาเป็นบุคคลสำคัญมากๆนะครับสำหรับผมนะฮะโอเคครับเอาลงได้มือถือมานะฮะผมก็นั่งรีเฟซทั้งวันอย่างเงี้ยฮะอุ้ย2,300,000แล้ว2,400,000แล้ว2,500,000แล้วอยู่อย่างเงี้ยฮะนั่งรีเฟซแต่ไม่ทำอะไรกับมันเลยคุณคิดดูถ้าเป็นคุณมีเงินขนาดนี้แต่คุณไม่มีโลจิกมายด์เซ็ตชุดนี้คุณก็ทำแบบนี้ไม่ได้ครับถ้าคุณอยากจะทำแบบนี้ให้ได้แฮกผมสิครับผมเปิดทุกช่องทางให้คุณแฮกผมขนาดนี้คุณรู้ไหมว่าผมทำขนาดไหนผมตั้งใจขนาดไหนและเรากำลังจะมีกิจกรรมการจัดเทรดเกิดขึ้นที่เกิดจากความตั้งใจของผมและมันต้องใช้เงินจำนวน2 ล้านกว่าบาทในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมาผมสร้างฮอลล์ที่มีมูลค่าหลาย10 ล้านบาทขึ้นมาเพื่อที่จะให้พวกคุณมานั่งเรียนกันฟรีๆมาแฮกผมกันได้ฟรีๆเลยมานั่งกันอยู่ตรงหน้ากันเนี่ยถ้าเกิดสถานการณ์บ้านเมืองโควิดไม่หนักและเอื้ออำนวยให้เรามาเจอกันได้เราจะได้เจอกันแน่นอนครับเราจัดกิจกรรมการเรียนรู้การสอนเทรดทั้งคริปโตและ Forex 2 ตลาดเลยนะครับแบบอัดเลยลงไปเลยนะฮะในคลาสของ Basic Traderlist ครั้งที่1ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะอยากให้ทุกคนไปดูวิดีโอตัวนี้นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่การเทรด Forex Warrior Online Camp ครั้งที่1นะฮะช่วงระยะเวลาที่ตลาดอาจมีความผันผวนสูงเนื่องจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับสู้ๆครับอาจารย์เต็มที่ไหวนะเต็มที่ครับผมก็ยอมรับเลยครับว่าผมทำพอร์ตแตกไปครับไม่รู้ผมก็เป็นศูนย์ในเรื่องนี้ไงแต่อาจารย์อย่าเพิ่งเปิดใหม่ยากมากเลยค่ะประกาศตัวเลขนอนฟาร์มเฮโลนะฮะประกาศตัวเลขครับราคากำลังจะดันขึ้นไปชนนะดันขึ้นมาครับนิดเดียวตอนนี้จะดีพีแล้วนิดเดียวเรียบเลยเพราะว่าทั้งหมดที่เราทำมาเพื่อที่จะให้มีไม้เซลล์ข้างบนไม้บายข้างล่างนี้เนี่ยเราคอนโทรลกราฟเอาไว้ได้แล้วอยู่ในมือเราแล้วตอนนี้เรามีออเดอร์เซลล์อยู่ที่ราคา 1963.58 1850.79 ไม่มีเนื้อเทียนติดออเดอร์เราไม่แต่นิดเดียวทั้ง2ฝั่งในวีคนี้เราทำกำไรไปทั้งสิ้น
18,499.32 ดอลลาร์สหรัฐครับ 2,600 เหรียญ 758 เหรียญ 180 เหรียญ เกือบ 2,000 เหรียญนะครับ 1,963 เหรียญ 1,400-1,500 เหรียญนะครับ 1,000 กว่าเหรียญนะครับเป็น400 กว่าเหรียญ 336 ครับ 2,900 700 เหรียญ 700 เหรียญ 400 กว่าเหรียญ 238 ดอลลาร์ 1,500 เหรียญครับ เกือบ 20,000 เหรียญแล้วครับ 30,000 เหรียญครับ เทรดเดอร์เงินล้านของผมทุกคนกดหัวใจให้พี่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง1 ล้านบาท โว้เยี่ยมไปเลยนะฮะเอาโจ้ไม่ช่วยตบมือเลยโอเคนะฮะนั่นครับคือกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ Basic Trader List นะฮะครั้งที่ 1ซึ่งมันคือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้เป็นอุดมการณ์ที่ผมคิดเอาไว้นานแล้วผมอยากจะทำแล้วผมต้องไปผ่านชีวิตผ่านโลกมามากมายแล้วพระเจ้าพาผมไปเจอสิ่งต่างๆมากมายกว่าผมจะกลับมาทำสิ่งนี้ได้สำเร็จฮอแห่งนี้นะครับถูกสร้างมาขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพมนุษย์ให้มีความรู้ความสามารถด้านการลงทุนและใช้ชีวิตเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการให้ความรู้แต่อย่างใดนะครับนั่นคืออุดมการณ์เราไม่รู้หรอกครับว่า 3-7 พฤษภาคมนี้จะได้จัดหรือเปล่าถ้าสถานการณ์โควิดมันหนักแต่คุณลองดูสิครับเปิดฮอให้ดูอีกครั้งนึงฮะนั่นแหละฮะนั่นคือฮอที่สร้างขึ้นมาเราจะได้ไม่ต้องไปเช่าให้มันเสียเงินตลอดเราจะสอนเมื่อไหร่ก็ได้จะได้ไม่ต้องมีคนบอกว่าเคยมาเรียนกับผมและแอบอ้างออกไปเปิดคอร์สสอนเก็บเงินหลอกระดมทุนคนได้อีกเพราะผมอยู่ตรงนี้อยู่กับที่ใครอยากจะเรียนกับผมเมื่อไหร่ก็ได้เข้าถึงผมง่ายๆแอดไลน์สิครับ QR Code ก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอคนเนี่ยฮะแอดไลน์สิครับแอดไลน์พิมพ์ไปเลยอยากจะมาลงทะเบียนวันที่ 3-7 มาเรียนกับอาจารย์ทำยังไงไม่มีการกีดกันใครทั้งนั้นจะมีเงินไม่มีเงินมีความรู้ไม่มีความรู้ถ้าคุณไม่ผ่าน Basic Trader List คุณก็จะไม่ได้ไป Intensive คุณจะไม่ได้ไป Advanced คุณจะไม่ได้ไป Warrior คุณจะไม่ไปถึงการอ่าน Price Action ผมได้จัดหลักสูตรในการสอนคุณเอาไว้แล้วเตรียมเก้าอี้ดีๆแอร์เย็นๆห้องประชุมเจ๋งๆเป็นซูเปอร์ฮอลล์สำหรับเทรดเดอร์เราจะสร้างเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จจริงๆให้ได้และได้เงินจากการเทรดให้ได้ไม่ใช่ได้เงินจากการสอนเทรดไม่ใช่ได้เงินจากการทำ introduce broker ไม่ใช่ได้เงินจากการเทรดของคนอื่นเป็นค่าคอมมิชชั่นแต่ได้เงินจากการเอาชนะตลาดโลกด้วยกันจริงๆมาให้ได้เราจะ educate ให้ทุกคนมีความรู้เท่ากันแต่อาจจะมีคนที่เก่งกว่าเพราะเขาอาจจะสมองเขาอาจจะทำงานได้เร็วกว่าแต่เอาอาจจะไม่เก่งหรือเราอาจจะเก่งแต่ทุกคนจะต้องได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกันในเรื่องนี้ในการเป็นแฟนเทรดของผมดูมันถูกสร้างผมพยายามทำมันขึ้นมาฮอแห่งเนี้ยอยากให้ดูอีกครั้งฮะคุณคิดดูว่าฮอแห่งนี้สร้างยากขนาดไหนทีมงานต้องช่วยกันหนักขนาดไหนเพื่อความตั้งใจที่ทำให้ทุกคนมีความรู้เท่าเทียมกันซึ่งหวังว่าวันหนึ่งเราจะมีส่วนร่วมในการประสบความสำเร็จในชีวิตของเทรดเดอร์ไทยหรือแฟนเทรดของ Active Trader List ทั่วโลกที่เราทำซับภาษาอังกฤษตลอดในแคปชั่นหรืออะไรเพราะเราหวังให้โลกนี้มันคอนเนคกันและนักลงทุนไปชนะเจ้าร่วมกันทั้งโลกไม่มีทางชนะครับ
แต่พวกเราต้องไม่แพ้ ถ้าจะมีคนแพ้เราอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้แต่เราต้องเป็นคนสุดท้ายง่ายๆแค่แอดไลน์ง่ายๆแค่กดหัวใจเนี่ยในไลฟ์หรือมาดูย้อนหลังแล้วโพสต์ขอบคุณคอมเมนต์หรือแชร์เก็บไว้ที่หน้า Facebook ถ้าคุณยังทำไม่ได้คุณลองนึกถึงทีมงานที่เขาต้องทำงานหนักเพื่อให้ผมมานั่งให้ความรู้พวกคุณถ้าคุณยังทำให้พวกเขาไม่ได้ทำให้ผมไม่ได้เราก็ต้องเลือก priority คนที่สามารถทำสิ่งง่ายๆแค่ใช้นิ้วโป้งเนี่ยของคุณกดปุ่มหัวใจกดพิมพ์คำว่าขอบคุณกดแชร์คลิปเก็บเอาไว้ให้เป็นความรู้อะคุณไม่ต้องเสียอะไรเลยอาจจะเสียแรงที่กล้ามเนื้อนิ้วมือของคุณเล็กน้อยแค่นั้นมันเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนที่นี่หลากหลายร้อยชีวิตที่เราทำได้ขนาดนี้นะฮะก็เป็นเพราะว่ามีแฟนเพจที่ดีที่น่ารักนะครับคอยให้กำลังใจเราอยู่ตลอดเวลาคุณดูสิครับ yesterday profit and loss นะครับก็คือกำไรของเมื่อวานนะครับวันเดียว 581,867.08 ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็น 34% เมื่อวานวันเดียวกำไร19ล้านนะเมื่อวานวันเดียวกำไรเกือบ19ล้านครับนะฮะพอกดเข้าไปปั๊บมันจะขึ้นรีพอร์ตอย่างนี้ให้เรามาครับเมื่อวานกำไร 34% 30 วันที่ผ่านมากำไร 202%เอาโลจิก mindset ของคุณมาดูเรื่องพวกนี้ครับเวลาคันอยากจะกดออเดอร์นะฮะเวลาคันอยากจะกดออเดอร์จริงๆเนี่ยวันนี้ตั้งใจจะมาปิดขาย XRP จำนวนหนึ่งในไลฟ์นี้เลยนะครับเพื่อเป็นเกียรติแด่ทุกคนนะครับกะว่าจะมากดขายในไลฟ์นี้เลยแต่ว่าราคาเนี่ยมันก็ยังอยู่ 1.37 1.40 อยู่นะฮะผมจะตั้งขายที่ 1.5 ดอลลาร์สหรัฐแล้วกันครับสำหรับเศษนะครับนี่ใช้คำว่าเศษของ XRP ที่เรามีอยู่ 633,839.4118 นะครับเราจะขายที่ราคา 1.5 ดอลลาร์สหรัฐก็คือประมาณราคาไฮของวันนี้ครับ48 บาทกว่าๆนะครับส่วนอีก1ล้าน XRP เราจะถือชนต่อไปนะครับนั่นคือชุดความคิดของวันนี้แต่ถ้ามีชุดความคิดอื่นนะครับก็รอดูคลิปแล้วติดตามไลฟ์ไปนะฮะซึ่งผมขอดูคนที่ไม่มี Bitcoin หน่อยฮะช่วยกด7มาในนี้หน่อยฮะว่าคุณยังไม่มี Bitcoin ช่วยกด7มาในนี้หน่อยฮะว่าคุณยังไม่มี Bitcoin ขอเสียงคนที่ไม่มี Bitcoin หน่อยฮะ7ฮะกด7ฮะคุณไม่มี Bitcoin ผมมีคำถามจะถามคุณหลังจากนั้นเนี่ยฮะกด7ฮะคุณไม่มี Bitcoin คุณไม่มี Bitcoin คุณบอกคุณอยากมี Bitcoin และคุณได้พยายามทำอะไรเพื่อมีมันหรือยังคุณอยากมีไหมฮะ Bitcoin ถ้าคุณอยากมี Bitcoin เริ่มต้นจากพิมพ์ลงมาในไลฟ์นี้ก่อนเลยครับพิมพ์ลงมาในโพสต์นี้ก่อนเลยครับพิมพ์ลงมาในวิดีโอนี้ก่อนเลยครับว่าอยากมี Bitcoin อยากมี BTC อยากมี BTC คุณพิมพ์มาสิฮะอยากมี BTC ทำได้ไหมฮะเริ่มต้นง่ายๆก่อนอยากมี BTC พิมพ์แค่คำว่าอยากมี BTC ก่อนให้ motivate ตัวเองก่อน persuade ตัวเองก่อนสะกดจิตตัวเองไปก่อนครับว่าเราอยากมีอ่ะเราอยากมีเดี๋ยวเรามีได้ครับขอพระเจ้าก็ได้ครับเดี๋ยวเราก็ได้มีอยากมีไหมฮะผมถามว่าพวกคุณอยากมีอ่ะพวกคุณมีกระเป๋า Bitcoin หรือยังพวกคุณได้เปิดบัญชีเทรด Bitcoin หรือยังพวกคุณได้ไปสมัครทะเยอทะยานเปิด Account หรือยังวันนี้ถ้ามีคนเอา Bitcoin ฟรีมาให้คุณเนี่ยคุณมีกระเป๋าไว้เพื่อรับมันหรือยังมีหรือยังฮะคุณอยากมีBitcoin พิมพ์กันมาเนี่ยอยากมี Bitcoin อยากมี Bitcoin อยากมี BTC คุณมีกระเป๋ารับมันหรือยังคุณมี Exchange มี Wallet ที่เอาไว้รับมันหรือยังครับรู้หรือยังว่ามันรับกันยังไงซื้อยังไงขายยังไงรู้หรือยังฮะยังไม่รู้ใช่ไหมฮะยังไม่รู้ใช่ไหมฮะผมอยากพาคุณไปดูเรื่องที่แต่งขึ้นมานะฮะ based on true story นะฮะแต่ว่าอาจจะไม่สามารถเอา story มาใช้ได้ทั้งหมดนะครับอาจจะมีการบิดนิดๆหน่อยๆแต่ช่วงระยะเวลาเป็นเรื่องจริงครับ
มีศิลปินวงหนึ่งครับซึ่งวงนั้นผมเป็นนักร้องนำฮะมีคนบอกว่าไม่นึกเลยว่าสามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องการลงทุนออกมาเป็นเพลงได้ดีขนาดนี้ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับเพราะผมมุ่งมั่นกับการเป็นนักเทรดและการเป็นศิลปินผมเชื่อว่าการเทรดเป็นศิลปะอย่างหนึ่งถ้ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งแปลว่ามันต้องสามารถถ่ายทอดออกมาได้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งไม่ใช่มานั่งเนิร์ดแล้วก็สอนตีเส้นฟิโบ RSI EMA อยู่ต่อให้มันต้องตีเส้นมันก็ต้องตีอย่างมีศิลปะการถ่ายทอดออกไปต้องเข้าใจง่ายย่อยง่ายไม่เลี้ยงไข้พวกนี้มาเรียนใหม่แล้วก็ไม่สายหวานครับดีแล้วครับเก่งแล้วครับทำถูกแล้วครับทำไมก็คุณจ่ายเงินให้เขาคุณจ่ายเงินให้เขาก็ต้องพูดพร้อมคุณแต่คุณไม่ได้จ่ายเงินให้ผมจะด่าคุณขอโทษครับพระเจ้าผมจะว่าคุณเตือนคุณตำหนิคุณยังไงก็ได้เพราะผมเป็นคนเสียเงินและสิ่งที่ผมต้องการคือความเก่งกาจของพวกคุณแล้วออกไปถล่มตลาดด้วยกันแล้ววันหนึ่งที่พวกเรามีกำไรคนละ300 บาท300 บาทนี่10 เหรียญเองนะผมขอคนละ30 บาทหอประชุมนี้จุคนได้เป็นพันถ้าช่วงไม่มีโควิดอัดเข้าไปได้เลย1,000อยู่ด้วยกัน1,000 คนผมสอน 1,000 วัน3 ปีเองนะครับทุกคนเราจะมีคน1 ล้านคนและ1 ล้านคนทุกคนได้กำไรคนละ300 บาทผมขอ30 บาทคือ 10% เป็น30 ล้านบาทแล้วชี้ไปช่วยสังคมเรื่องนึงอ่ะเราเปลี่ยนแปลงเรื่องราวนั้นได้เลยนะเงินทุนที่เรามีกำไรที่เราสามารถชี้ไปเปลี่ยนแปลงเรื่องราวในสังคมบางเรื่องได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มต้นก่อนที่พระเจ้าจะประทานอะไรให้กับคุณพระเจ้าให้คุณลงมือทำก่อนอย่างบทความที่เขียนลงไปในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องแอดไลน์คุณต้องกดติดตาม Facebook คุณต้องดูไลฟ์คุณต้องกดหัวใจคุณต้องพิมพ์ของคุณต้องลงทะเบียนมาเรียนมาแฮกความรู้ผมและผมไม่กลัวเลยนะครับรอบนี้ว่ามีใครมาเรียนกับผมแล้วจะเอาความรู้ของผมไปสอนคนอื่นเก็บเงินเพราะผมก็จะนั่งสอนฟรีอยู่ที่เนี่ยหอประชุมแห่งนี้ไปเรื่อยๆใครจะโจมตีต่อต้านผมเพราะว่าเขาขาดรายได้จากการทำคอร์สสอนเทรดหรือไม่ได้รายได้จากการมีค่าคอมมิชชั่นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของผมเรื่องของผมคือกำไรเป็นของผมความรู้เป็นของพวกคุณเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกคุณดูว่าสิ่งที่ผมถ่ายทอดลงไปกับวง Double Deep ในเพลงที่มีชื่อว่า Bitcoin มันคือเรื่องจริงนักลงทุนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในตลาดไหนมีความรู้สึกท้อถอยทั้งนั้นแต่มันเริ่มมาจากความรู้สึกที่ต้องการที่จะออกจากชีวิตเดิมๆออกจากชีวิตงานประจำออกจากชีวิตที่จำเจออกมาสู่เลดโซนออกจากคอมฟอร์ตโซนมาสู่เลดโซนแต่บางคนก็ก้าวออกมาไม่ได้เพราะกลัวว่าออกมาแล้วจะตายเพราะคอมฟอร์ตโซนที่มีอยู่เนี่ยมันสามารถจะเลี้ยงดูพ่อแม่ลูกภรรยาสามีได้แต่ถ้าก้าวออกมาแล้วเนี่ยมันเสี่ยงก็ไม่กล้าที่จะก้าวออกมาแล้วรอดมีน้อยมากก้าวออกมาแล้วล่วงเยอะมากเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีภาระเราก็ต้องคิดมากกว่าคนที่ไม่มีภาระแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณอย่าลืมความฝันของตัวเองครับคุณอย่าลืมว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาในการสร้างเงินมันย้ายจากคนที่มีความอดทนน้อยไปสู่คนที่มีความอดทนมากเสมอเข้าใจที่ผมพูดไหมฮะแต่แค่ความอดทนมันไม่พอความรู้มันสำคัญที่สุดถ้าคุณย้อนเวลากลับไปได้คุณก็อยากรู้จัก Acme Trader List ตั้งแต่วันที่เขาเข้าซื้อ XRP ในราคา5.20 แล้วก็ซื้อพร้อมๆผมแล้วก็อยากดูไลฟ์ผมทุกไลฟ์กดตามทุกไม้ผมรู้ว่าทุกคนอยากทำแบบนั้นอยากทำแล้วคุณได้ทำหรือเปล่าล่ะครับวันนี้มีเพลงนึงออกมาเพื่อให้กำลังใจนักเทรดทุกคนและคนที่ต้องการต่อสู้ชีวิตเพื่อที่จะมีวันที่คู่ควรจะจดจำสักวันหนึ่งเหมือนวันนี้ที่ผมมี XRP จำนวนนี้อยู่ผมถือว่าเป็นวันที่ผมจดจำบันทึกเอาไว้เพื่อจดจำว่าผมสามารถทำเงินที่ไม่ถึง10 ล้านให้มาถึง80 ล้านได้แล้วอ่ะและผมคือคนไทยและผมภูมิใจในความเป็นคนไทยเอาธงชาติไทยไปแปะเอาไว้ว่าผมคืออันดับที่911ของโลกแล้วเวลาผมไปที่ไหนรัฐบาลไม่เคยออกเงินให้ผมนะฮะเพื่อที่จะไปรับรางวัลผมออกเงินเองแต่ผมก็จะติดเข็มกัดธงชาติไทยไปเสมอเพราะต่างชาติเขาคิดว่าประเทศไทยหลอกง่ายคนไทยเทรดอ่อนก่อนผมขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีต่างประเทศพูดมาเลยว่าประเทศไทยเปิดไปเลยโบรกเกอร์
ที่เป็นบุ๊กบีรับกินเองDealing Days มันแพ้ทุกคนก่อนที่เขาจะประกาศว่า Best ASEAN Performance Trader วรวัฒน์นาคแนวดีไทยแลนด์พอเดินขึ้นไปเดินลงมาปั๊บมาเช็คแฮนด์กับผมบอกว่าโอ้คนไทยเทรดเก่งมากเลยนะผมแค้นอยู่ในใจเสมอตอนนั้นผมยังไม่รู้จักพระเจ้าตอนนี้ผมให้อภัยเขาแล้วแต่หน้าที่ของผมคือผมจะต้องพาคนไทยจำนวนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถแล้วสามารถจะเรียนรู้และเทรดได้จริงๆเข้ามาเอาชนะตลาดโลกให้ได้ร่วมกันกับผมไปฟังเพลงนี้กันครับเป็นเพลงที่ผมและวง Double D ตั้งใจแต่งออกมาเพื่อให้กำลังใจทุกคนครับ Bitcoin เรื่องเด่นประเด็นร้อนวันนี้บิตคอยทำราคาทะลุ 1,800,000 บาทต่อ1บิตคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อมูลจาก Binance แพลตฟอร์มการซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลชั้นนำของโลกไม่น่าเชื่อเลยนะคะท่านผู้ชม ทุกทีที่ยอมแพ้ในใจเมื่อมองไม่เห็นเส้นชัยไฟที่เคยมีกำลังมืดดับไปจนเกือบทำให้ถอดใจก็เห็นผู้คนที่เคยล้มทั้งยืนทำไมจึงลุกขึ้นมาในช่วงเวลาที่มันไม่ง่ายได้เขาก็ยังสู้ต่อไปสิ่งที่ใฝ่ฝันต้องฝ่าฟันจนถึงเวลาต้องไม่ท้อต้องไม่ละขอเพียงเรานั้นไม่ท้อใจไม่ว่าเส้นทางจะร้ายดีไกลสักเท่าไรตราบใดที่หัวใจไม่ยอมและสู้ไปก็คงมีสักวันมันจะเป็นจริงสมใจคิดทุกทีคนนั้นต้องเป็นเราคนที่เขาสู้ทนจนวันที่ได้ยืนและเดินหน้าต่อไปฝันเอาไว้แล้วเปิดตาไม่ว่าเส้นทางจะร้ายดีไกลสักเท่าไรตราบใดที่หัวใจไม่ยอมและสู้ไปก็คงมีสักวันมันจะเป็นจริงสมใจจะกี่กำแพงที่ขวางทางจงข้ามมันไปบอกตัวและหัวใจเนิ่นนานสักเท่าไรหากเรายังฝันไกลคงจะเป็นวันของเราเป็นวันที่คู่ควรจะจดจำอาจจะมีเมฆฝนกระหน่ำทำให้ฟ้ามืดดำเกินกว่ามองเห็นแต่ว่าความฝันยังชัดเจนว้าวว้าวไม่ว่าเส้นทางจะร้ายดีไกลสักเท่าไรตราบใดที่หัวใจไม่ยอมและสู้ไปก็คงมีสักวันมันจะเป็นจริงสมใจจะกี่กำแพงที่ขวางทางจงข้ามมันไปบอกตัวและหัวใจเนิ่นนานสักเท่าไรหากเรายังฝันไกลคงจะเป็นวันของเราเป็นวันที่คู่ควรจะจดจำเป็นวันที่คู่ควรจะจดจำ
นั่นแหละฮะเป็นวันที่คู่ควรจะจดจำแม้ว่าต้องล้มสักกี่ครั้งมันจะวนอยู่อย่างนั้นนะฮะคุณจะต้องล้มจนกว่าคุณจะเจอวันที่คุณคู่ควรจะจดจำนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่คุณจะล้มลงคุณเห็นเด็กผู้ชายคนนั้นที่ถือป้าย Buy Bitcoin และพยายามบอกทุกคนว่าให้ Buy Bitcoin ตั้งแต่ปี 2013 2015 จนมาถึง 2018 ไหมครับมันต่างอะไรกันกับที่ผมพยายามโพสต์เรื่อง Buy XRP ตั้งแต่ปลายปีผมโดนเหยียบย่ำแล้วก็ทำเสมอมาตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่ในตลาดทุนแห่งนี้8ปีถูกต่อต้านทุกอย่างที่ผมกระทำสุดท้ายแล้วผมยังยืนหยัดอยู่ได้และประสบความสำเร็จในจุดที่ผมต้องการผมไม่ได้บอกว่านี่คือความสำเร็จของทุกคนแต่ในจุดที่ผมต้องการแล้วนี่คือความสำเร็จที่ผมได้เกิดขึ้นผมถูกเหยียบย่ำตลอดแต่ผมจะไม่ตายด้วยน้ำลายของคนอื่นเพราะตอนยืนผมก็ยืนด้วยขาของตัวผมเองพวกคุณก็เหมือนกันครับจะกองเชียร์กองแช่งไม่ต้องสนใจเฉพาะคนที่คุณรักและเขารักคุณแล้วคุณต้องพยายามอธิบายเขาเข้าใจว่าตอนนี้เขากำลังเครียดมากเขากำลังพยายามฝึกฝนตัวเองอยู่นะครับบอกเขาว่าคุณกำลังทำเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นอยู่ของคนที่คุณรักให้เขาคอยให้กำลังใจคุณด้วยให้เขาคอยเชื่อมั่นและศรัทธาคุณด้วยเหมือนที่แฟนเทรดทั้งหลายที่อยู่กับผมมา5ปี6ปี7ปีคอยศรัทธาแล้วคอยช่วยเหลือผมนะครับเมื่อกี้คนพิมพ์ว่าอยากได้บิตคอยเยอะเลยใช่ไหมฮะฝันของคุณจะเป็นจริงแล้วนะครับเพราะว่าดับเบิลดีฟครับออกเพลงชื่อว่าบิตคอยฝันใหม่มาแล้วก็จะแจกบิตคอยให้กับทุกคนโดยไม่มีข้อยกเว้นนะครับไม่ต้องลุ้นนะฮะ3บิตคอยซึ่งวันนี้มูลค่ามันเกือบ6ล้านบาทแล้วดับเบิลดีฟจะแจก3บิตคอยนะครับหารกันแบ่งให้กับทุกคนที่มาคอมเมนต์ความฝันของตัวเองใต้ YouTube เพลง Bitcoin ฝันใหม่ของ Double Deep เพลง Bitcoin ฝันใหม่ของ Double Deep ที่พวกคุณดูเมื่อกี้นะครับใน YouTube คุณแค่ไปคอมเมนต์ความฝันของคุณครับแล้วแคปภาพมันนะครับแล้วอัปโหลดลงไปที่เว็บ acmetraderlist.com/doubledeepevent คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับ Bitcoin เลยเห็นไหมฮะถ้าคุณอยากได้คุณลงมือทำหรือยังครับกติกาเป็นแบบนี้ฮะไปดูกัน Double Deep แจก3บิตคอยสำหรับคนที่กล้าฝันและทำมันให้สำเร็จรวมกันแบ่ง3บิตคอยฟรีทันทีแบบไม่ต้องลุ้นเพียงบอกเล่าความฝันของคุณใต้คอมเมนต์เพลงบิตคอยฝันใหม่บน YouTube พร้อมใส่หมายเลข Wallet Address BTC และติด Hashtag Bitcoin Double Deep และ Bitcoinจากนั้นแคปเจอร์ภาพคอมเมนต์ของคุณพร้อมอัปโหลดได้ที่ www.acmetraderlist.com/doubledeepevent ถึงวันที่ 7 มิถุนายนนี้รับบิตคอยพร้อมกันวันที่ 23 มิถุนายน 2021 และอย่าลืมแชร์โอกาสนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะปรบมือดับเบิลดีฟหน่อยอยากได้บิตคอยฟรีไม่ใช่เหรอครับง่ายๆนิดเดียวเองครับคุณลงมือทำหรือยังฮะแค่คอมเมนต์ YouTube Double Deep และอัปโหลดความฝันของคุณการที่คุณบอกว่าคุณมีความฝันและคุณได้เรคคอร์ดความฝันนั้นเอาไว้วันหนึ่งพอมันเป็นจริงคุณจะกลับมามองย้อนดูตัวเองเหมือนวันที่ผมเทรดเมื่อ8ปีที่แล้วในตลาดคริปโตและ6ปีที่แล้วในตลาด Forex ผมถ่ายทุกคลิปอัดทุกภาพจำได้ทุกอย่างนะครับผมเกือบจะต้องแตกสลายไปเพราะเหตุการณ์ต่างๆมากมายแต่พระเจ้าก็ได้เลี้ยงดูและสร้างผมขึ้นมาใหม่ความรักจากพระเจ้าที่ส่งลงมาให้ผมมันเต็มล้นจนมนุษย์ทั่วไปไม่สามารถที่จะทำลายอุดมการณ์และสิ่งที่พระวิญญาณสั่งให้ผมทำได้เพราะฉะนั้นผมจะเทรดกราฟเปล่าเล่าข่าวประเสริฐไปเรื่อยๆว่าพระเจ้ามีจริงและพระเจ้ารักคุณอันนี้คือพันธกิจของผมของประทานของผมคือการเทรดผมอธิษฐานขอต่อพระเจ้าเสมอว่าขอให้ของประทานที่พระองค์ประทานให้กับลูกที่มีสติปัญญาที่เฉียบคมหลักแหลมการตัดสินใจที่ถูกต้องแม่นยำและขอให้ลูกได้พูดทุกอย่างที่ลูกรู้ถ่ายทอดไปยังคนที่พระองค์ทรงเลือกให้เขาได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับที่พระองค์ทรงประทานโอกาสนี้ให้กับลูก
ในนามของพระเยซูคริสต์อาเมนนั่นคือสิ่งที่ผมอธิษฐานทุกครั้งก่อนที่ผมจะสอนทุกคนผมอยากบอกทุกคนว่าพระเจ้ารักคุณครับและให้พวกคุณลองร้องขออธิษฐานโอกาสจากพระเจ้าดูถ้าคุณเคยเชื่ออิฐหินปูนเหล็กทองเหลืองอะไรที่คุณกราบไหว้ก็ตามแต่สารต่างๆนานาคุณลองแบ่งพื้นที่ในจิตใจคุณเชื่อพระเจ้าว่าพระเจ้ามีจริงดูครับและพระเจ้าทรงรักคุณและพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรักและการอัศจรรย์อยากให้คุณลองอธิษฐานขอกับพระเจ้าดูครับและอย่าลืมลงมือทำเพราะพระเจ้าให้คุณลงมือทำและพระองค์จะช่วยในส่วนที่คุณทำไม่ได้ถ้าคุณขอแล้วคุณนอนอยู่เฉยๆคุณไม่มีวันได้รับครับแต่ถ้าคุณขอแล้วคุณเริ่มลงมือทำพระเจ้าจะช่วยเหลือคุณในสิ่งที่มนุษย์ไม่มีพละกำลังมากพอที่จะทำได้เองนั่นคือโลจิกของพระเจ้าและคือน้ำพระทัยของพระองค์ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับวันนี้และที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ผมขอถวายพระเกียรติและความสำเร็จของผมทั้งหมดให้กับพระเจ้าสูงสุดนะครับขอให้ทุกคนนะครับใช้ชีวิตอย่างมีสติพระเจ้ารักคุณครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรทุกคนครับสวัสดีครับ